มิชชั่นที่4นะครับและมิชชั่นนี้ก็คือ Battle และผู้ชนะใน Battle นี้คือ Next ภูทัชชัยอโปและชีสและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญจะมีคนตกรอบมากกว่า1คนครับ Yeah.ผมจะขอเริ่มการแบทเทิลคู่ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไปเป็นการแบทเทิลกันระหว่างจินวุกพบกับเพชรครับและคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบแรปครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทรู้สึกว่าน่ากลัวมากรู้สึกสั่นตื่นเต้นครับผมเพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นแรปเปอร์ที่มีศักยภาพที่น่ากลัวมากๆในเรื่องกรูฟในเรื่องแบบความโฟลว์ของแรปของเขาอะไม่คิดว่าจะได้แข่งกับเพชรรู้สึกว่าเขาจับครูได้ดีนะสนุกเลยอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่า2คนนี้ศักยภาพจริงๆที่สามารถดึงคาแรคเตอร์ออกมาได้อย่างชัดเจนอะคือการแรปพี่รู้สึกว่ามันดึงคาแรคเตอร์บางอย่างที่ออกมาและน่าสนใจทั้งคู่ได้ดีกว่ากับการที่เป็นร้องหรือว่าการเต้น Yo 너에게로 직진 사랑의 맺힌 다른 녀석들은 싹 다 비키라 난 when you first met It's the day that we first met Don't let it eat from your head to your feet แรปมันเหมือนเราได้ใช้ความครีเอทีฟของเราสร้างรามสร้างคำที่เราอยากจะบอกทุกคนออกไปได้จริงๆอะจินไม่ได้แรปแค่รู้สึกว่าตัวเองถนัดอะแต่จินแบบแรปเพราะว่าตอนแรปมันสนุกและชอบคนที่รู้สึกว่าแต่งแรปเองแล้วมันมีเนื้อหาที่มันมีประสบการณ์ชีวิตอยู่ในนั้นอะสำหรับพี่อะก็เป็นเพชรกับจินนะผมชอบแต่งอยู่แล้วตอนนั้นผมแบบได้โจทย์มาภายใน10 นาทีผมแบบแต่งอันนั้นเสร็จเลยครับผมก็ใช้อันนั้นเอาอันนั้นขึ้นโชว์จริงเลย I love you I miss you but I had to leave you but I will still love you after all that we've been through all I can say is 사랑해ผมเชื่อว่าผมสามารถเล่าสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆผ่านรามที่ผมแต่งออกมาได้ผมเชื่อในการถ่ายทอดความรู้สึกนี้ของผมความรู้สึกดีครั้งแรกที่ได้เจอฝันวันยามกลางวันผมนั้นได้ละเมอกับประธานน่ารักสุดใจผมเต้นแรงตุ๊บๆยิ้มทีไรเอาซะผมเขินแทบสุดปัญหาเดียวเลยที่ผมสู้จินไม่ได้ก็คือ performance ครับจินมี stage performance ที่แข็งแรงมากๆครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะแพ้ผมก็คงแพ้แค่เรื่อง stage performance แค่นั้นเลยโอเคเด็กๆก่อนจะไปฟังเพลงโจทย์มีคำถามถามพวกพี่กลับไหมการ battle rap นี้จะถูกตัดสินโดยเป็นเรื่อง rap ล้วนๆเลยใช่ไหมครับแรปเป็นหลักมันต้องเอาแรปเป็นหลักอยู่แล้วแต่อันอื่นมันจะเป็นองค์ประกอบเสริมโชว์ให้เต็มขึ้นอย่างบางทีคนที่ไม่ได้ฟังแรปจริงๆอ่ะจะเข้าถึงยากนิดหนึ่งดังนั้นการใส่เอลิเมนต์บางอย่างเข้าไปที่ทำให้คนเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรือรีเลทกับเรื่องราวของน้องมากขึ้นอ่ะจะเป็นการใส่เข้าไปเพื่อเสริมบุคลิกน้องกับเสริมโชว์ให้มันเต็มมากขึ้นมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วแรปจะเป็นพาร์ทหลักที่เอาไว้ตัดสินครับมันต้องขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพลงเลยอะถ้าเป็นสไตล์เดือดๆหน่อยอะผมว่าจินกินขาดแต่ถ้าเกิดเป็นสไตล์ที่เอาเพลง Lovely มาทำเป็นแรปอะไรอย่างงี้ผมคิดว่าผมอาจจะกินขาดจินบุกก็ได้โอเคถ้างั้นเราไปฟังเพลงโจทย์กันครับโจทย์ของคู่แบทเทิลพี่เพชรกับพี่จินคือรถของเล่นเพลงนี้มันรีเลทกับผมได้เยอะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันใกล้เคียงกับชีวิตตัวเองครับผมพี่จินรู้จักเพลงนี้ไหมไม่รู้จักเคยได้ยินมาก่อนไหมไม่เคยพี่เพชรบอกพี่จินหน่อยเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารถของเล่นครับผมรถของเล่นใช่รถของเล่นเนี่ยเป็นเพลง coming of age แหละถ้าเราฟังมันคือแบบเด็กคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวกันมาแล้วเขากำลังจะเติบโตผ่านเหตุการณ์ตรงนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวแล้วแต่ว่าพี่เพชรกับพี่จินไปตีความเลยว่ารถของเล่นของพี่เพชรกับพี่จินคืออะไรมันอาจจะต้องเปิดมาด้วยท่อนร้องเนอะแล้วพอจะแล้วก็จะนำเข้าสู่เรื่องราวของแต่ละคนยังไงในท่อนแรปตอนรู้ว่าต้องแบบแต่งแรปทั้งเพลงนี้เลยก็รู้สึกว่าดีจะได้แบบ
โชว์หลายโฟลว์โชว์แบบไดนามิกให้ชัดเจน ที่ผ่านมาจะแบบแต่งได้แค่ระหว่างเพลงแบบนิดเดียวแต่อันนี้พอแต่งได้เยอะแล้วก็แบบผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะโชว์สกิลที่ตัวเองมีในการแต่งแรปให้ดู ผมอยากเล่าเรื่องจากชีวิตผมให้ทุกคนฟังจริง ฉันเคยเป็นเด็กน้อยที่ถูกตามใจมันตลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้แค่ร้องไห้มันออกมาน้ำตาเป็นสิ่งเดียวที่ฉันนั้นใช้เป็นทางออกเพราะรู้แน่เวลาที่แย่มีพ่อแม่ที่คอยปลอบคือมันดูเวลาเราฟังแล้วมันจะสนุกดีอะ ใช่ใช่สนุก มันเหมือนที่แรปเปอร์เขาจะเขียนแล้วเขาก็จะเหมือนสร้างเรื่องงอกออกมา เป็นแบบ สตอรี่ แยกออก ของ มา เขา อะไรแบบเนี้ยของเพชรอะข้อดีก็คือมันตรงโจทย์สุดๆ แต่ถ้าแบบว่า ใส่เรื่องของตัวเองเข้าไป มัน หน่อย ซ้ำเยอะ มันเหมือนมันซ้ำกับเนื้อหาเดิมเป๊ะๆเกินไปนัดที่3มันต้องน่าจะเดินเรื่องแล้วอ่ะตอนนี้มันเขาเรียกว่าเรื่องไม่เดินอ่ะ มันไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่แค่ว่าเพชรมี16 บาร์ที่จะได้แสดงไอเดียทั้งหมด ยังติดแค่เนื้อที่เหมือนเนื้อหามันซ้ำไปซ้ำมานิดนึงมันเราต้องขุดเข้าไปลึกมากๆเลยในความทรงจำของตัวเองว่าแบบตอนเด็กๆเราถูกเลี้ยงมายังไงแม่แบบพูดประโยคอะไรกับเรามั่งเราเป็นเด็กเอาแต่ใจยังไงอะไรยังไงมั่งผมไม่เคยได้มานั่งขุดลึกมากขนาดนี้ครับ มิชชั่นนี้ผมคิดจะแบบแต่งแรปไทยครับที่ผ่านมาแบบผมแต่งแรปเกาหลีเยอะแล้วก็แรปแต่เกาหลียังไม่เคยแรปไทยให้ดู อยากโชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบผมก็แต่งแรปไทยได้แค่อยากให้เธอมีความสุขมากมายแต่ไม่อยากให้เธออยู่กับเขาทำไงก็แค่อยากจะบอกว่านับพี่ก็มาคอเริงเห็นโทรศัพท์แต่เธอยังเต็มอยู่ไม่ใช่หรอ แต่ว่าของจีนวุกช่วงแรกๆอะมันเหมือนแปลกๆนิดนึงว่าพี่รู้สึกว่าพอจีนวุกร้องตรงนั้นน่ะมันดรอปกว่าข้างหลัง ใช่ มาก มัน drop แบบ เรื่องเนี้ยมันยากทำไมถึงเขียนเริ่มด้วยภาษาไทย ผมแบบรอบนี้แบบมิชชั่นที่ผ่านมาผมแบบเหมือนใช้ภาษาเกาหลีตลอดซึ่งแบบมันก็อาจจะเป็นชีทโค้ดผมที่แบบใช้ได้ครับ แต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบ อยากจะเอาชนะ ผม หน่อย อยากจะแบบพิสูจน์ตัวเองฮะผมอยากเป็นศิลปินที่ไทยและถ้าผมอยากเป็นศิลปินที่ไทยผมก็ต้องแบบพัฒนาสกิลด้านภาษาไทยผมด้วยและผมก็ต้องแบบความสามารถที่ผมมีในการแต่งแรปผมก็ต้องทำให้ได้ด้วยภาษาไทยด้วยครับก็เลยแบบถือว่าเป็น challenge ที่แบบใหญ่มากสำหรับผมคือจริงๆตอนนั้นมันก็ยังไม่เคยทำแหละแต่ก็อยากแบบ challenge ตัวเองเพื่อที่จะทำจะได้แบบพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองอยู่ที่วงการไทยได้ด้วยแค่อยากให้เธอมีความสุขมากมายแต่ไม่อยากให้เธออยู่กับเขาทำไงคำมันก็ดูน่ารัก คืออยากให้เธอมีความสุขอะอะไรเงี้ย มากมายเนี่ยเป็นคำที่ดูเบา เขาบอกว่ามันฟังดูแล้วแบบน่ารักอะแล้วเพื่อนๆก็ฟังและน่ารักจนขำออกมาแล้วจินก็แบบแต่งมาตั้งหลายชั่วโมงเสียเซลล์เลยแบบต้องคิดใหม่ทั้งหมดเลยอะคือเวลาเพชรมาทรงแบบที่ว่าสวนหมัดแล้วอะแล้วเรามาร้องเมโลดี้แบบนั้นอะมันเลยทำให้ surrender เลยอะหมายถึงว่าจินวูก็คือมาแบบยอมแล้วอะทั้งนั้นจริงๆมันควรจะต้องแบบ punch กลับแล้วไง ก็อันนั้นเป็นวันแรกที่แบบเรามาลองแรปด้วยกันพอไม่ได้แรปด้วยกันเราเหมือนแบบน่าจะดูไปคนละทิศคนละทาง24 hours 그냥 맨날 네 생각이 나왜 근데 네 머릿속에 맨날 딴 사람 생각해 몇 번을 쳐다봐도 너는 나를 쳐다보네 ฉันเคยเป็นเด็กน้อยที่ถูกตามใจมาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้แค่ร้องไห้มันออกมาน้ำตาเป็นสิ่งเดียวที่ฉันนั้นใช้เป็นทางออกเพราะรู้แน่เวลาที่แย่มีพ่อแม่ที่คอยปลอบพี่เพชรเป็นคนเก่งมากตั้งแต่ตอนที่เขียนครั้งแรกผมให้ผ่านไปแล้วยังไงก็แบบไม่ต้องแก้เนื้อเนี้ยใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็แก้แล้วแก้อีกแก้จนวันสุดท้ายที่เจอกันก็เพิ่งเขียนเนื้อใหม่มาทำให้เกิดอาการต้องซ้อมใหม่หมายถึงว่าต้องเก็บไอ้ส่วนที่แก้มานั้นให้ดีให้เนียบพอฝึกด้วยกันได้ฟังแรปเพชรใช่ไหมผมแบบตีความแบบตอนแรกแบบเล็กไปพอได้ฟังแบบพี่ๆไลค์เตอร์คอมเมนต์แล้วก็ฟังเนื้อหาเพชรด้วยผมแบบเห็นความหมายที่แท้จริงของเพลงรถของเล่นผมก็เลยมีแบบปรับของตัวเองบ้างคือมันมีหลายดราฟต์มากแต่กว่าจะได้ดราฟต์หนึ่งที่ตัวเองแบบเริ่มพอใจนิดนึงก็1 อาทิตย์จะบอกไม่อยากมีเพื่อนไงและคนนั้นมันเป็นใครที่บอกว่ารักกับเพื่อนไม่ได้และให้เขาหวังกันทำไมตอนที่แบบไปแต่งแรปให้พี่กรณ์ดูเป็นดราฟต์อีกอันหนึ่งที่จินปรับแล้วเขาก็บอกว่าแรปนี้ดีเลยแบบไดนามิกก็เปลี่ยนนิดนึงจากอันเก่าจินวุกเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เห็นตั้งแต่แรกแล้วครับว่า attitude คือแรปเปอร์จริงๆแล้วข้อดีอีกอย่างมากๆของจินวุกคือผมแก้อะไรไปปรับได้ทันทีหัวไวมากๆผมรู้สึกว่าจินเขาเป็นคนที่มีสกิลที่เก่งมากๆครับผมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยผมเคารพเขาในฐานะแรปเปอร์คนหนึ่งมากๆเลย
เขามีความเป็นตัวเองในการแรปมี attitude แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่เขาอยากจะพรีเซนต์ออกมาชัดดีครับ With no tears in my eyes one day I'ma grow with a job and a life thanks for this cause I ain't gon' cry 갖고 싶던 차는 아빠가 사주셨는데 내게 내일도 내일도 every day's my birthday เราจะงัดอะไรออกมาเพื่อชนะเขาเหรอครับ ผมจะงัดเนื้อที่ดีที่สุดของผมออกมา แล้วก็งัดทุกอย่างที่ผมมีออกมาครับผมงัดความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นอยู่ในใจครับผม ไม่ได้กลัวอะไรแล้วอะรู้สึกว่าแบบแค่อยากแบทเทิลและชนะ Let's go คู่ต่อไปเป็นการแบทเทิลกันระหว่างจินวุกพบกับเพชรครับ ถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Start มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้มีรถของเล่นที่เหมือนเพื่อนเขากันรู้พอทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ ฉันเคยเป็นเด็กน้อยที่ถูกตามใจมาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ในขอแม่ลองบอกมาน้ำตาเป็นสิ่งเดียวที่ฉันนั้นใช้เป็นทางออกเพราะรู้แน่เวลาที่แย่มีพ่อแม่ที่คอยปลอบจะไม่ต้องมีใครมาแย่งแค่ทำเป็นแซงทุกสิ่งที่ฉันต้องการทุกเรื่องแค่เอาน้ำตาไปแลกหลายครั้งฉันก็ทำแบบนั้นในทุกทีเพราะฉันไม่เคยแม้โดนด่าหรือว่าใครมาทุบตีถ้าเทียบกับเธอน้ำตาของฉันมันคงไม่มีค่าพองอแงเท่าไรเธอก็ไม่หันมามองร้องให้ดังแค่ไหนเธอก็ไม่สนจนเห็นเธออยู่กับเขาฉันร้องไห้มันออกมาเพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่ต้องการมันแลกได้ด้วยน้ำตาแต่เธอนั้นกลับเปลี่ยนชาจำได้แค่ร้องหาแม่จ๋าทำไมฉันจำตัวเองว่าฉันเองไม่มีค่าใช้น้ำตาแค่ไหนต้องรอ I guess it's a young patient ให้เขา I'll never be him I'll never be him ให้เธอเห็นว่ารักให้เธอดีมากกว่าต้องใช้สักทีน้ำตาให้เธอเห็นใจในวันที่ฉันเป็นเด็กฉันร้องไห้เพราะว่าฉันเอาแต่ใจเพียงแค่ฉันไม่ได้รถของเล่นมันก็เลยยังทำฉันเสียดายแต่ว่าสุดท้ายพ่อก็ยังรักและก็ซื้อให้ด้วยความห่วงใยตรงข้ามกับรักของเธอที่ซื้อไม่ได้ฉันเจ็บจนปางตายในวันที่ฉันอยากบอกในวันที่ฉันอยากจะปลอบในวันที่ฉันมันโคตรกระจอกไม่ได้เป็นคนนั้นที่เธอกอดในวันนี้ฉันก็ยังเป็นเด็กที่คงร้องไห้อยู่ตลอดในวันนี้พ่อก็ไม่ได้อยู่เหมือนแต่ก่อนโยก็แค่อยากจะบอกว่านับพิกกับมาเข้าเห็นโทรศัพท์มาเธอก็เต็มอยู่ไม่ใช่หรอ Every time I give love you don't even see love my heart be like boom boom pop boom ในที่บอกไม่อยากมีแฟนไงและคนคนนั้นมันเป็นใครที่บอกว่ารักกับเพื่อนไม่ได้แล้วให้ความหวังกันทำไมกระที่มันนานหน่อยที่อยู่สนอบซอที่กูจะพอต้องจากกูเส้นกันอีกนานๆ girl ต้องใช้น้ำตาแค่ไหนกูจะทนร้องไห้คือเราแค่การสมาบัติทองเบา Yo เธอทิ้งความ heart breaking down ให้เธอเห็นว่ารักของผมให้เธอได้มากกว่าต้องใช้สักกี่น้ำตาให้เธอเห็นใจ With all the memories that passed by filled with my childhood the playground and the stop sign but those days are over I am growing older no kid no toddler and I'm not your lover แค่นั้นทุกอย่างมันสุดมันคือเธอแต่ตอนนี้ทุกอย่างฉันพร้อมต้องเจอคุณคอยของใหญ่ไม่ใช่แม่ฉันไม่ได้อยากที่คิดเป็นแง่นั้นทุกอย่างมันก็เป็นได้ไม่ยากฝันที่ขอความรักจากใครถ้าใจข้างในมันไม่มีเพียงแค่ฉัน갖고 싶던 차는 아빠가 사주셨는데 내게 내일도 every day's my birthday Monday to Sunday my brain just got no way yeah 일곡에다가 말하고 싶네 네 생각뿐인
24 hours 그냥 맨날 네 생각이 나왜 그댄 네 머릿속에 맨날 단 사람 생각해 몇 번을 쳐다봐도 너는 나를 쳐다보네 몇 번을 쳐다봐도 너는 나를 쳐다보네และนี่คือรถของเล่นจากจินวุกและเพชรครับอ๋อจมูกเป็นแผลโดนเพชรต่อยอุ้ยแรงมากเดือดช่วยพูดความรู้สึกที่ได้โชว์เดือดไปเมื่อสักครู่นี้หน่อยครับเดี๋ยวผมเริ่มก่อนก็ได้ครับมาครับดีใจมากๆครับผมที่ได้มาทำงานกับจินวุกในมิชชั่นนี้รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมากๆครับผมแล้วก็ผลของโชว์นี้จะเป็นยังไงผมคุยกันก่อนหน้านี้แล้วครับผมว่าจริงๆแล้วก็มันไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่แพ้หรือชนะเราแค่อยากมาทำโชว์ให้ดีที่สุดให้ทุกคนดูครับขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณเพชรที่แบบเป็นคู่แข่งที่ดีกับผมนะครับแล้วก็เอาจริงรอบนี้เจอเพชรทำให้ผมพัฒนามากขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าพอเห็นแบบยิ่งเพชรเก่งมันยิ่งทำให้ผมพุชตัวเองด้วยครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยครับก็ขอบคุณมากเยี่ยมมากทั้งคู่นะครับต่อไปทีมเกสครับดูเพลินมากครับสนุกมากกับโชว์นี้เพชรแบบเดือดมากแล้วก็จินวุกแบบโคตรเท่ รู้สึกว่าเป็นการตัดสินที่ยากเหมือนกันแต่ว่าเกณฑ์ของผมในการตัดสินก็คือจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องมากกว่าว่ารามที่เขียนหรือว่าโฟล์ต่างๆอันไหนมันเล่าเรื่องแล้วผมแบบชอบมากกว่ามีในใจแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับชื่นชมทั้งคู่นะครับผมอย่างเพชรก็รู้สึกว่าแต่งแรปได้น่าสนใจนะมีรามแบบที่เรารู้สึกว่ามันก็ทำให้การแรปนี้มันดูพิเศษขึ้นมาแล้วก็ดูเป็นตัวเขาเนี่ยรวมถึงเนื้อหาอะไรเงี้ยส่วนจินวุกผมรู้สึกว่าเขาทำไดนามิกได้ดีทั้งในการร้องแล้วองค์ประกอบอื่นที่มันประกอบการแรปอะไรเงี้ยก็ดีทั้งคู่ครับผมคนละแบบครับผมขอบคุณครับรู้สึกว่าที่ชอบมากๆของทั้งสองคนเลยคืออินเนอร์ของความแบทเทิลกันนะคะที่รู้สึกว่าน้องมีความแบทเทิลกันจริงๆนะคะของเพชรนะคะคือเขาเป็นคนที่เขียนเล่าเรื่องสรุปคอนเซปต์ของเพลงนี้ออกมาได้ดีนะคะแล้วก็จะมีท่อนที่สลับไปเป็นเมโลดี้ด้วยอะไรเงี้ยก็หลากหลายดีค่ะส่วนของจินวุกนะคะอันนี้อยากจะชมจินวุกอย่างแรกว่าตอนแรกเคยถามจินวุกว่าแรปภาษาไทยเนี่ยคือกลัวแพ้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเยอะเราจะเสียเปรียบไหมจินวุกก็บอกว่าผมอยากชาเลนจ์ตัวเองก็เลยรู้สึกแบบชื่นชมน้องตรงนี้นิดนึงที่น้องแบบพยายามที่จะแบบลิมิตเบรกในเรื่องภาษานะคะแล้วก็ลองไทยชัดขึ้นนะคะส่วนเนื้อหาเนี้ยพี่ชอบที่จินวุกเหมือนโยงเรื่องเนี้ยไปสู่เรื่องอื่นๆที่แบบมีเรื่องบนผู้หญิงบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่างที่มันดูแบบเป็นอินเนอร์แล้วก็ซึ่งเนื้อตรงที่เป็นเกาหลีอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องนะพี่ปุงแปลให้พวกเราฟังแล้วนะคะก็โอเคค่ะก็รู้สึกว่าทำดีทั้งคู่ค่ะแล้วก็สร้างสรรค์ตอนจบที่แบบมีตะโกนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ที่ไหนค่ะน่าสนใจค่ะชอบที่อินเนอร์ทั้งคู่ใส่มาเต็มโดยไม่ยั้งกันอันนี้พี่รู้สึกว่าสนุกไปกับมันเนาะขอบคุณทั้งสองคนด้วยครับจริงๆพี่เพชรเป็นคนที่จูนอารมณ์เซตตั้งต้นได้ดีอ่ะพอเปิดขึ้นมาด้วยพี่เพชรแล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่มการแบทเทิลละแล้วอารมณ์ที่เราขึ้นมามันปะทุขึ้นมาแล้วไล่ไดนามิกขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้พี่ขอชื่นชมพี่เพชรมันตั้งเซตบาร์การแบทเทิลได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของจินวุกเป็นคนที่รับภาษาไทยได้ชัดนะแล้วเราก็เข้าใจทุกคำเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าลิมิตเบรกกับภาษาได้ดีนะครับแล้วก็พยายามต่อไปในส่วนของเนื้อแรปเราชอบความ creativity ของจินวุกมากที่ใช้เกาหลีกับภาษาอังกฤษได้มีความ creativity มันจะมีคำว่ากอยเนาะที่เราก็เปลี่ยนเป็น girl ใช่ไหมมันเลยแล้วมันเป็นคำที่ลงคล้องจองด้วยว่ากอยก็จะได้ความหมายแบบหนึ่งที่ลงพอดีกับแรปแล้ว girl ที่เป็นความหมายที่ girl ก็จะลงพอดีกับแรปเหมือนกันดังนั้นมันได้2 meaning ที่อยู่ในเฟซแล้วมันพอดีอันนี้เราประทับใจในส่วนของการ creativity ตรงนี้มากนะครับขอบคุณครับพี่รู้สึกว่าจินวุกมีความเป็นแรปเปอร์อยู่ใน DNA เลยอะคือทุกครั้งที่จินวุกแรปนี่คือโดดเด่นเด้งขึ้นมาตลอดเวลาแล้วก็ที่พี่ชอบคือรู้สึกว่าจินวุกแรปชัดไม่ใช่แค่
ภาษาไทย ภาษาเกาหลีที่พี่ฟังไม่ออกพี่ยังรู้สึกว่าชัด เพราะว่ามันได้ยินเป็นคำๆเลยอ่ะมันชัดไปหมดเลยชอบมากเพชรก็เดือดไม่แพ้กันอินเนอร์ของเพชรดีมากคือมันมีความแบบดุดันอยู่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่เมโลดี้เข้ามามันทำให้มีความวาไรตี้เจ๋งทั้งคู่เลยสุดยอดครับผมว่าเพชรเป็นคนที่เขามีเซนส์ป๊อปนะผมว่าเซนส์ในการเขียนเรื่องที่เพชรเล่าอ่ะมันสามารถเข้าใจได้ในครั้งเดียวที่ฟังก็ย่อยง่ายจินบุ๊กในเนื้อหาของจินบุ๊กอ่ะมันมีสตอรี่เยอะแล้วก็มีอินเนอร์เยอะอยู่รู้สึกได้เยอะเหมือนกันนะบางทีก็ฟังเกาหลีได้รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าในความไม่รู้เรื่องก็รู้สึกได้บอกไม่ถูกมันส่งมาถึง energy ดีเราว่าเพชรเปิดดีอินเนอร์ดีส่วนจินบุ๊กปิดดีดุดีเลยรู้สึกว่าโชว์นี้ก็เป็นโชว์อีกหนึ่งโชว์ที่ดีครับเพชรเป็นคนที่ให้รายละเอียดกับทุกคำที่แต่งมากในวันที่เจอเขาในห้องซ้อมที่เช็คโชว์เขาแบบรู้สึกว่าคำไม่กี่คำมันเหมือนกับที่คนอื่นแต่งเขามีความกังวลแล้วก็ถามหลายรอบว่ารู้สึกยังไงเขารู้สึกแบบนี้แบบคือรู้เลยว่าตั้งใจมากแล้วก็ใส่ใจกับทุกรายละเอียดจริงๆไม่ใช่ใส่ใจแค่เรื่องตัวเองที่ตัวเองคิดแต่ใส่ใจว่ารอบข้างทำอะไรมาแล้วเราอยู่ในเวทีที่เป็นสเตจที่คนให้ความสนใจเขาดูแลทั้งตัวเองแล้วก็ชื่อเสียงของรายการอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องแบบมีความรับผิดชอบแล้วมีแบบจิตใจที่แบบดีอ่ะที่แบบนึกถึงทั้งตัวเองแล้วคนอื่นซึ่งชื่นชมแล้วก็จินมุกนะคะก็คือเจอที่หน้าสตูฮาเลมแล้วก็น้องก็นั่งเศร้าๆแล้วบอกว่าครูครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาแรปภาษาไทยผมแบบยังไม่มั่นใจว่าจะทำได้ดีไหมแต่ผมก็อยากชาเลนจ์ตัวเองซึ่งตอนที่เราฟังอ่ะมีความกังวลว่าแบบน้องก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ชอบตรงที่เขากล้าแล้วก็ชาเลนจ์ตัวเองจะบอกว่าพี่ฟังออกหมดทุกคำเลยอ่ะที่หนูแรปภาษาไทยเข้าใจแบบจริงๆอ่ะแล้วตกใจมากว่าโหทำไมถึงได้แรปชัดขนาดนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณทั้งพี่ๆทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ทั้ง7ท่านนะครับแล้วผมคิดว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับเชิญทั้ง7ท่านโหวตครับและผู้ชนะคือจินวุกครับแต่จากผลคะแนนที่ออกมาตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าผลคะแนนนี้ไม่ได้แปลว่าเพชรทำไม่ดีนะครับ มีตัวแทนจากทั้ง7คนใครอยากพูดกับเพชรอีกสักรอบไหมครับพี่เพชรไม่ต้องเสียใจมันไม่ใช่ว่าพี่เพชรไม่ดีพี่เพชรทำทุกรอบดีทุกรอบมันแค่วันนี้มันเป็นเรื่องของเราที่ตัดสินกันหน้างานที่ performance จริงๆสิ่งที่เพชรต้องภูมิใจในวันนี้ก็คือเพชรสามารถเขียนแรปได้จากวันแรกที่เราทำโชว์เคสแล้วเพชรเดินเข้ามาถามว่าผมอยากลองเขียนแรปได้ไหมจำได้ปะเพชรไม่ได้มาสายแรปตั้งแต่แรกอะเพชรเป็นคนที่มาสายร้องก่อนแล้วมั่นใจกับการร้องมามากแล้ววันหนึ่งก็เดินมาหาเราว่าพี่โชว์เคสเท่านี้ผมอยากลองแต่งแรปดูแล้วมันก็เวิร์กแล้วมันก็ดีแล้ววันนี้มันพิสูจน์บางอย่างว่าจริงๆอ่ะมันก็เวิร์กขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเพชรเราไม่อยากให้เพชรหยุดแค่ตรงนี้แล้วไม่อยากเอาผลคะแนนวันนี้มาตัดสินทั้งหมดที่เพชรทำมาเพชรควรภูมิใจในวันนี้ขอบคุณที่สู้แล้วก็สู้อย่างเต็มที่ด้วยขอบคุณครับขอบคุณที่เต็มที่ขนาดนี้นะครับเชิญรอในเลสโซนครับสงสารเพชรเพราะว่าเพชรก็ตั้งใจและแบบ
ไม่อยากให้เพชรแบบเสียกำลังใจอะ อยากให้ทุกคนแบบเห็นความตั้งใจของเพชรด้วยเพราะว่าแบบ70แบบไม่ได้แปลว่าเพชรไม่ตั้งใจแบบเพชรตั้งใจมากเพชรทำดีมากก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแบบเพชรก็ตั้งใจทำมากนะเพชรก็เป็นคนที่เก่งคน เขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าสมควรได้รู้สึกว่าครั้งนี้ไม่เสียดายอะไรเลยจริงๆรู้สึกแฮปปี้กับคนรักมากๆไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้รู้สึกว่าเราจะได้หันหลังกลับมาแล้วก็บอกว่าวันนั้นเราทำไม่ดีกว่านี้แต่ว่าเราดีใจมากๆเลยครับที่แบบในวันนี้อย่างน้อยเราก็ชนะใจเราเองได้เราทำให้ดีเรคเตอร์เราทำให้เกสเห็นเราทำให้คนที่ได้ดูเห็นหน้าออกมาผมก็ทำได้เหมือนกันนะดีใจที่วันนี้ได้มาทำโชว์นี้ครับได้เป็นโชว์สุดท้ายแล้วไหมก็ไม่รู้แต่ว่าผมมีความสุขกับการที่ได้ขึ้นมาโชว์วันนี้มากๆครับคนมีความสุขเลย Coach, if I'm going down with a smile. เก่งมากเรามี ยัง และมาถึงคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างคอปเปอร์พบกับมาร์คครับ ในรอบแบทเทิลนี้นะครับ น้องๆทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลง Rolling in the Deep จาก Adele และคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบ Vocal ครับ ถ้าพร้อมแล้ว Battle Start ครับ น่าสนุกดีชอบแบทเทิลอะไรเงี้ยอยู่แล้ว คือผมกับคอปเปอร์เป็น2คนที่แบบชอบการชนะมากๆก็คือแข่งกันตลอด อยากร้องเพลงกับพี่มาร์คตั้งแต่มิชชั่นโวคอลแล้วอะก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้แบทเทิลกันก็อยากแบทเทิลพี่มาร์คด้วย คู่ต่อไปครับที่จะแบทเทิลก็คือเขาคอปเปอร์ครับผู้ที่คอปเปอร์จะต้องแบทเทิลในครั้งนี้ได้แก่มาร์คน่าสนุกดีแล้วก็รู้สึกไม่ผิดคาดที่เป็นพี่มาร์ค แล้วก็เคยคุยกันว่าแบบถ้าสมมุติว่ามีให้จับทีมก็คือจะไม่อยู่ด้วยกันนะจะแบบอยู่แยกกันก่อนมากับคอปเปอร์เข้ากันได้แต่ว่าถ้าอยู่แยกกันจะอยากพัฒนาตัวเองมากกว่า คิดว่าจะแข่งอะไร2คนนี้ คิดว่าจะแข่งร้องครับ มีคำถามไหมว่าทำไมถึงได้เจอกัน ตอนแรกเปิ้ลคิดว่าเปิ้ลพี่มาร์คฟังก์ชันน่าจะทับกันแต่ไม่คิดว่าคาแรคเตอร์จะทับกันอิงเปอร์กับมาร์ก็ไม่ได้คาแรคเตอร์ทับซ้อนกันขนาดนั้น แต่ว่าหน้าที่ฟังก์ชันในทีมดูใกล้เคียงกันเนอะเพราะว่าเป็นคนร้องเสียงสูงเป็นเมนโวคอลทั้งคู่ก็ make sense ที่ถูกจับมาอยู่ด้วยกันครับแต่เปิ้ลคิดว่ามันก็ยังมีคนที่ฟังก์ชันทับกับเปิ้ลมากกว่านี้มากกว่าพี่มาร์คตอนแรกก็เลยเปิ้ลอาจจะเจอพี่อเล็กก็ได้ใช่มาได้คิวมาเจอจีซังเปอร์กับมาร์ก็มีจุดแข็งแรงคนละแบบเปอร์มีเสียงที่หวานในขณะที่พี่มาร์จะเป็นคนที่มีคาแรคเตอร์เสียงที่เฉพาะตัวมีเอกลักษณ์แต่ว่าถ้าถามพี่ทั้งคู่ยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอารมณ์เพลงถ้าจะร้องเพลงได้ในระดับนี้แล้วสื่อสารอารมณ์ไม่ได้มันน่าเสียดายมากเลยรู้สึกว่าอยากเห็นคู่นี้เจอกันถ้าคนใดคนหนึ่งสามารถสื่อสารอารมณ์ได้และอีกคนหนึ่งยังทำไม่ได้ก็แปลว่ามีโอกาสชนะในการแบทเทิลนี้ได้เลยคอปเปอร์เป็นคนที่แบบถ้าคอปเปอร์เข้าถึงเพลงนั้นก็คือคอปเปอร์ทำได้ดีครับใครที่สื่อสารได้ดีกว่ากันส่ง attitude เพลงได้ดีกว่ากันน่าจะเป็นผู้ชนะการแบทเทิลของมาร์คและคอปเปอร์ก็คือการแบทเทิลโวคอลแล้วก็โจทย์เพลงของมาร์คและคอปเปอร์ก็คือเพลงอะไรชื่ออะไรวะตอนแรกเปิ้ลมั่นใจมากเลยแต่พอรู้เพลงปุ๊บความมั่นใจเปิ้ลแบบวบลงไปอย่างเงี้ยเลยคือแบบสากลอีกแล้วเหรอค่อนข้างยากเพราะว่ามากับคอปเปอร์ไม่ค่อยถนัดครับกลัวครับแบบไม่ได้กลัวคอปเปอร์นะกลัวว่าตัวเองจะทำมันได้ไม่ดีครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเพลงที่ถนัดครับไม่ได้กดดันที่ได้เพลงนี้ครับเพราะว่าเรนเสียงน่าจะแบบเหมาะกับเปิ้ลอยู่แค่เรื่องภาษาครับเปิ้ลมั่นใจไหมกับการแบทเทิลนี้ว่าจะชนะก็ถึงเปิ้ลจะไม่ค่อยถนัดสากลเท่าไหร่
แต่ว่าก็มั่นใจอยู่ครับ พี่มาร์คมั่นใจไหมว่าจะชนะ มั่นใจอยู่ครับ คาแรคเตอร์ของทั้งคู่ที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะมาเจอกันก็คือความมั่นใจนี่เอง ความมั่นใจคือมาร์คก็ไม่อยากพูดเลยว่ามาร์คจะชนะคอปเปอร์แต่ว่ามาร์คจะทำทุกอย่างที่จะทำให้มาร์คชนะครับ เปอร์แค่ไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้ ถ้าแพ้รอบนี้ก็เปอร์คงต้องงัดทุกอย่างที่เปอร์แบบสามารถทำได้ในตอนเนี้ยไปสู้พี่มาร์ค There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch, bring me on the dark. The scars of your love remind me of us, me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling. คู่เนี้ยดูแบทเทิลสุดแต่ดูมาวันนี้เลยนะ มันเหมือนกับว่าเขาร้องแบบฟาดฟันใส่กันทีนี้อินเนอร์รู้สึกว่าดีนะคะ คือได้อีกนะแต่ว่าประมาณนี้แหละ แล้วก็เรื่องของเสียงร้องก็คือ ตอนเปิดเป็นช่องเสียงที่แบบเท่มากอะรู้สึกว่ามาร์คเจอช่องที่มันแบบเข้ากับเพลงแล้วก็แข็งแรงพี่ว่าจุดแข็งของมาร์คคือพวกแบบการรันโน้ตที่มันละเอียด ซึ่งเปอร์จะสู้มาร์คตรงเนี้ยไม่ได้ แต่ไฮโน้ตเปอร์แข็งแรงกว่ามาร์คตัวเนี้ยสองคนมีจุดเด่นคนละอย่างที่แข็งแรงมากๆใช้จุดเด่นของตัวเองมาเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่ง คือเปอร์เคยชนะพี่มาร์คมาแล้วถึงต่อให้รู้ว่าตอนนี้เปอร์อาจจะแบบไม่เก่งเท่าพี่มาร์คแต่ก็ไม่ได้อยากยอมพี่มาร์คอยู่ดีอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็เลยทำให้มันดูมันเป็นคู่ที่ดูแบทเทิลกันมากที่สุดเปอร์ก็เชื่อว่าพี่มาร์คก็แบบไม่ยอมเปอร์แน่นอนจริงๆอ่ะพี่มาร์คได้แชมป์มา2 รอบแล้วอ่ะเปอร์ก็อยากได้บ้างอยากชนะบ้าง จริงๆใน23 คนนี้ไม่อยากแข่งกับใครเลยครับไม่อยากให้ใครตกแล้วก็ไม่อยากตกรอบเองครับอยากให้ได้24 คนครับ พี่เห็นความเครียดของเปอร์มันชัดมากแบบกังวลไปทุกอย่างเลยอะเปอร์พี่ตัดเรื่องร้องพี่รู้สึกเปอร์ทำได้แต่พี่แค่รู้สึกว่าถ้าทำมิชชั่นนี้สำเร็จอะเปอร์จะพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งแบบก้าวกระโดดครั้งสำคัญยิ่งกว่าการเต้นอีกอะเพราะว่ามันก็เป็นชาเลนจ์ดีอะที่แบบถ้าเปอร์ผ่านมันไปได้อะเปอร์คิดว่ามันน่าจะเป็นก้าวหนึ่งสำคัญของเปอร์ในรายการนี้ด้วยรู้สึกว่าเรา2 คนจะทำให้ Director Surprise ได้ครับเพราะว่าเป็นเพลงที่เรา2 คนไม่ค่อยถนัดแล้วก็การที่ได้ร้องเพลงนี้เรา2 คนจะต้องออกจากคอมฟอร์ตโซนครับ มากับเปอร์เคยคุยกันว่าอยากให้เพลงนี้มันออกมาแนวแบบเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันเกิดจะเป็นไปได้แล้วแต่ว่ามันถูกพังซะก่อนเราก็เลยไล่ให้เขาออกไปช่วงหลังๆที่ร้องด้วยกันนะจะออกแนวแบบนี่ stage I นะยูออกไปแต่อยู่ด้วยกันก่อนนะครับเปอร์ครับดูเลิศอยู่นะแต่ว่าแบบมีความเสี่ยงสูงในหลายที่ วันนี้น้องวอร์มมาพร้อมปะคะน้องวอร์มนะครับแต่ว่าข้ามไอร้องหลุดไหมตอนซ้อมอะซ้อมไม่หลุดครับช่วงนี้ครับตอนที่หลังจากที่อ่านไปก็คือถ้าร้องแบบแต่ละท่อนหน่อยก็คือจะไม่หลุดแต่ว่าถ้าสมมติว่าร้องยาวๆมันจะแบบคันๆพี่เปอร์มีบางทีหลุดครับถ้าเราไม่อยากไปแบบหลุดวันจริงเราต้องซ้อมให้มันเหมือนแบบ10 รอบก็ไม่หลุดอะเพราะว่าโน้ตยากแล้วก็เพลงนี้มันต้องร้องแบบดุเดือดเนาะถ้าเกิดว่ามากักค่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ใช่มันก็เลยยากนิดนึงแต่พี่ชอบที่น้องแบบเสียงแล้วก็ร้องแบบสุดๆกันไปเลยอะคือตอนนี้มันหลุดไม่เป็นไรแต่ว่าแค่แบบเราจะได้รู้ไว้ว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เราต้องระวังอะไรเงี้ยเพราะว่าวันจริงก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้เมื่อกี้เปอร์คิดว่าพี่มาร์คน่าจะชนะเปอร์ที่เปอร์แพ้น่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดของการร้องแล้วก็เหมือนเปอร์ก็ร้องหลุดเยอะด้วยวันนี้มาคิดว่าชนะวันเนี้ยไม่ได้แบบร้องดีกว่าหรืออะไรแต่ว่าคิดว่าแผลน้อยกว่าครับคือแบบมาคิดว่ามากับคอปเปอร์ที่แข่งกันคิดว่าถ้าแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับว่าแผลใครน้อยกว่ากันแต่โน้ตที่เล่นมันยากกว่าตรงเมื่อกี้ที่หลุดอะมันจริงๆมันโน้ตจะเป็นยังไงวะจริงๆ Could have had it all เมื่อกี้เปอร์ร้องเต็มใช่ ใช่จริงตอนซ้อมเปอร์ก็ร้องเต็มครับแต่ว่าเมื่อกี้ร้องเต็มแต่ว่ามันแคร็กออกมาไปหน่อยครับแต่ว่าสำคัญมากเพลงนี้ก็ก่อนจะร้องก็วอร์มดีๆนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคอมันพังเด้อของพี่มาเขาดูไม่มีปัญหาเรื่องช่องเสียงอะแต่ตอนที่หลุดเหมือนคุมลมไม่ดีมากกว่าใช่ไหมกลัวครับเหมือนอยู่ดีๆใจมันฝ่อแล้วมันก็เลยแบบฮืดไปเลยอะได้ซ้อมด้วยกันบ่อยไหมครับไม่ค่อยครับไม่ค่อยเนาะ
เพราะว่าเมื่อกี้บล็อกกิ้งดูแปลกๆแล้วซีนที่คนจะมองกันก็เหมือนเลิกลักแบบจะมองไม่มองจังหวะที่หันอยู่กับคนดูก็อยู่กับคนดูสื่อสารให้ชัดไปเลยมันดูแล้วมันไม่อิ่มอ่ะเพราะว่ามันเห็นแต่อินเนอร์แต่มันไม่เห็นไฟติ้งกันที่แบบจังหวะหันปึ้งพร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่เห็นเอาจริงๆเปิ้ลกับพี่มาร์คเป็นคนที่แยกกันซ้อมตลอดเลยแต่ว่าจะต่างคนต่างซ้อมไม่ค่อยได้มาซ้อมด้วยกันยกเว้นว่าจะมีตารางเรียนพี่มาร์คก็ไม่ได้เรียกซ้อมเปิ้ลก็ไม่เรียกซ้อมก็คือเหมือนแยกกันทำแล้วค่อยมาเสนอกันไม่รู้อ่ะก็เกรงใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเรียกมาซ้อมด้วยจริงไม่ได้ซ้อมร้องด้วยกันบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนก็แบบแพลนด้วยกันว่าตรงนี้อยากให้เป็นยังไงใครร้องท่อนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจุดอ่อนที่มาร์คน่าจะเป็นการแบบวางใจเปิ้ลต้องแบบซ้อมเยอะกว่ามากๆถึงจะสู้ได้อะถึงสกิลตอนเริ่มมาเปิ้ลอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าถ้าเปิ้ลซ้อมก็อาจจะแบบไปเท่าพี่มาร์คได้มาคิดว่ามาสู้คัพเปอร์ได้ครับด้วยเสียงที่แบบพุ่งกว่าครับถ้าอินเนอร์ดีก็จะสู้ได้ครับอยากจะบอกตัวเองว่ากระตือรือร้นหน่อยคู่ต่อสู้คนนี้ไม่ใช่คนที่มัวคนนี้แบบพี่มาร์คอะไม่ได้ต้องเอาชนะพี่มาร์คแต่ว่าคิดว่าต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก็คิดว่าคัพเปอร์เป็นคู่แข่งที่ดีครับเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งแล้วก็เก็บดีเทลเนี่ยคิดว่ามาแข่งกันมาเหมาะมันก็พอ ถือว่าศึกนี้เป็นศึกแห่งเบียนโวโคแล้วครับไม่ว่าผลจะเป็นยังไงแต่พวกเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับใช่แล้วเราก็ยังรักกันถ้าพร้อมแล้ว Battle Start ครับเชิญทั้ง 7 คนโหวตครับถ้าพร้อมแล้ว Battle Start ครับThere's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me how, and I'll lay your ship bare. See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch, it's bring me out of dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we're almost at it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside of your hands, and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, now I'm gonna make your head burn. Now think of me in the depths of your despair. Make a home down there as mine won't be shared. Scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all, rolling in the deep. You have my heart inside of your hand, and you played it
soul through every open door. Count your blessing to find what you look for. You turn my sorrow into treasured gold. You pay me back in kind and reap just what you sow.และนี่คือ Battle สุดยอดเยี่ยมนะครับของทั้ง Copper และ Mark ครับผมอยากจะให้พูดความรู้สึกอะไรสั้นๆหน่อยสำหรับโชว์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาใครอยากพูดก่อนครับ พี่มาร์คก่อนเลย พูดกันอะไรครับ เชิญครับ ครับก็ก่อนหนึ่งขอพูดถึงคอปเปอร์ก่อนครับจริงๆเราก็เป็นคู่แข่งกันมาตั้งนานละแบบ ครับจริงๆก็แอบแข่งกันมาตลอดครับตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็การแบทเทิลซ้ำๆทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นจนวันนี้แบบเราสนิทกันมากๆจนแบบเหมือนพี่น้องกันเลยเปิ้ลเป็นคนที่แบบทำงานด้วยง่ายมาก แล้วก็แฮปปี้มากๆที่ได้ทำงานร่วมกับเปิ้ลครับสนุกจริงๆครับขอบคุณครับคัพเปอร์ว่าไงครับ ก็ผมก็จริงๆตอนแรกก็แบบก็เห็นพี่มาร์คเป็นคู่แข่งอะครับก็ไม่ได้แบบจริงตอนแรกก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ว่าพอแบบมาอยู่ทีมเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งทำงานไปเรื่อยก็เริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆตอนแรกเปิ้ลก็จะมีความแบบไม่ค่อยกล้าอะไรกับพี่มาร์คเท่าไหร่แบบไม่กล้าเรียกซ้อมหรือไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสนิทกันมากขึ้นมันก็ทำให้แบบมันแบบกล้าที่จะพูดมากขึ้นครับก็รู้สึกว่าการที่ทำงานกับพี่มาร์คครั้งนี้ก็แบบเป็นการปลดล็อกอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เปิ้ลกับพี่มาร์คสนิทกันมากขึ้นครับเอาละครับตอนนี้ไม่ถามผมไม่ได้นะครับสำหรับทีมเกสบิลกินครับเมื่อกี้ระหว่างโชว์ผมเป็นคุณมองไม่หยุดเลยนะครับชอบครับชอบแล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงชอบโชว์ชอบพี่ตอบมากอะไรเนี่ยชอบโชว์แล้วก็ชอบทั้งสองคนเลยนะครับรู้สึกว่าทั้งสองคนก็มีสกิลที่ดีนะแต่ว่าก็มีรสชาติที่ต่างกันมีโทนเสียงที่ต่างกันมีวิธีการใช้เสียงที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็อย่างมาร์คผมจะรู้สึกว่ามาร์คโปรเจกต์เสียงได้ดีแล้วมันทำให้เพลงที่มันเล่ามันดู powerful มากขึ้นพลังงานมันส่งออกไปไกลส่งออกไปกว้างอะไรเงี้ยส่วนคอปเปอร์ผมรู้สึกว่าคอปเปอร์มีเรนจ์เสียงที่สูงแล้วก็สามารถทำให้เหมือนกับว่าขึ้นไปเล่นข้างบนขึ้นไปทำลูกเล่นท่อนแอดลิบหรืออะไรเงี้ยได้สนุกเหมือนกันก็รู้สึกว่าเป็นคู่แบทเทิลที่สูสีแล้วก็ห้ามหันกันได้แบบเสียเลือดเสียเนื้อครับผมขอบคุณครับขอบคุณบิลกินเช่นกันครับไนซ์ครับรู้สึกยังไงกับโชว์เมื่อสักครู่นี้บ้างครับดีมากครับเดือดมากสูสีมากสนุกมากพูดถึงมาร์คก่อนแล้วกันครับมาร์คเป็นคนที่เสียงใสแน่นมากโดยเฉพาะเสียงมิกซ์ขึ้นไปก็คือใสและกว้างและแบบอิมแพคมากๆแต่ว่าคอปเปอร์เนี่ยเสียงจะทุ้มกว่าแล้วก็มีความแบบเนื้อที่มันเยอะกว่าซึ่งอย่างที่บิลกินบอกต่างกันสไตล์ต่างกันวิธีการร้องต่างกันซึ่งตัดสินยากมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากเช่นกันครับทีมดีเรคเตอร์ครับก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะทั้งสองคนนะคะแล้วก็อย่างเปิดมาด้วยพี่มาร์คนี่ก็เปิดมาแบบแข็งแรงแล้วก็ชอบเวลามาร์คร้องเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสำเนียงที่แบบมันดีมากๆนะคะแล้วก็เพลงนี้รู้สึกว่ามาร์คมีแบบขยี้หลายๆคำแล้วก็แบบบวกกับอินเนอร์ที่ดูแบบเฮ้ยมันเฟียสอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำได้ดีค่ะส่วนของเปอร์นะคะรู้สึกว่า
เพลงเนี้ยเปอร์แบบทำกันบ้านเยอะมากๆในเรื่องของภาษาด้วยนะเพราะว่าเหมือนมันปกติเปอร์จะร้องภาษาไทยดีกว่าภาษาอังกฤษเหมือนด้วยวิธีการออกเสียงโดยธรรมชาติของเปอร์นะคะมันจะร้องภาษาไทยแล้วแบบสมูทมากๆแต่ว่าเพลงนี้รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันออกเสียงยากมากในหลายๆคำนะคะซึ่งก็รู้สึกว่าเขาก็ใช้ความพยายามแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยแล้วก็มีช่องเสียงหลายอย่างมากๆที่ไม่เคยได้ยินเปอร์ร้องแบบมันเต็มขนาดนี้มาก่อนเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเปอร์ร้องแล้วดูแบบมันแผดเสียงออกมามันก็แบบสะใจมากๆค่ะแล้วก็มีโน้ตสูงที่มั่นคงทั้งหลบแล้วก็ทั้งเต็มก็ดีทั้งคู่ค่ะก็ตอนนี้หนักใจมากค่ะเรื่องเสียงดีทั้งคู่อยู่แล้วนะคะอยู่ที่ใครชอบสไตล์ไหนด้วยแต่ว่าเปอร์สิ่งที่มีพัฒนาการแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆก็คือเรื่องของอินเนอร์และการสื่อสารที่เปอร์แบบมีรูปแบบเป็นคนที่ดูเข้มและโตขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งไม่เคยมีอยู่ในหัวพี่ว่าเปอร์จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็ลุ้นตอนเขาร้องเสียงสูงแล้วรู้สึกว่าทำไมคนนี้เสียงสูงได้ขนาดนี้แล้วเสียงเพราะนะก็เปอร์ก็ยังเป็นคนนั้นอยู่วันนี้สำหรับเจมาร์คคือเซอร์ไพรส์มากเสียงของเขาที่ร้องออกมาในทุกครั้งมันสะเทือนไปที่ใจคือมาร์คอาจจะไม่ได้มีแอคชั่นที่ใหญ่แต่ข้างในมันส่งออกมาทางที่มาร์คจะเป็นคนที่พี่จะห่วงทุกครั้งว่ามาร์คอินเนอร์มาร์คอย่าลืมมันนี้นะมาร์คอย่าอย่างนี้นะแบบจะห่วงกว่าเปอร์เยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้คือมาร์คทำให้พี่ประทับใจในตัวมาร์คมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเจด้ามากครับต่อไปพี่โฟเชิญครับจริงๆสนุกทุกครั้งที่ดูเขาซ้อมเพลงนี้แต่ก็จะกังวลห่วงมาร์คตอนซ้อมเปอร์เขาแบบมาแรงแบบสุดๆแล้วเขาแทบไม่มีแผลเลยซึ่งวันก่อนมาร์คป่วยเนาะเสียงร้องไม่ได้กังวลนิดนึงแต่วันนี้แบบว่ามาร์คแบบสู้ได้ดีมากแล้วก็จริงๆเพลงนี้สำหรับมาร์คดูเหมือนสุดแบบสุดเสียงนิดนึงเหมือนกันเนาะแต่ความสุดอันนี้มันทำให้มาร์คเค้นแล้วมันดูสะใจแล้วก็วันนี้รู้สึกมิกซ์โทนของมาร์คดีมากมันเหมือนว่าไปปะทะกับเสียงเต็มของเปอร์ที่สูงได้เปอร์เป็นคนที่แบบเสียงสูงแล้วก็แบบเวลาขึ้นไปที่สูงอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนที่ไปได้ทุกช่องเลยแล้วมันจะฟังรู้สึกว่ามันสบายไหลลื่นได้ทั้งเสียงเต็มเสียงหลบเสียงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็กินกันไม่ลงเหมือนกันคู่นี้คนละรสชาติขอบคุณพี่โฟครับพี่อัญเชิญครับมันเป็นแบทเทิลที่แบบมันไม่ใช่การเสียงมาแผดใส่กันอย่างเดียวมันคือข้างในมันดูแล้วรู้สึกต่อสู้รู้สึกเหมือนโกรธกันจริงๆซึ่งมันมาจากอินเนอร์ข้างในคือตอนแรกพอมันเป็นเพลงนี้พี่รู้สึกว่าคอปเปอร์น่าจะเสียเปรียบส่วนตัวคิดว่าคอปเปอร์เป็นคนเสียงนุ่มแล้วมันจะไม่เหมาะกับเพลงนี้แต่ปรากฏว่าด้วยข้างในด้วยวิธีการร้องอะไรต่างๆมันทำให้ไม่มีความเสียเปรียบตรงนั้นเลยเจ๋งมากส่วนพี่ม้าก็ดูดันจริงมันมีช่วงที่แบบว่าพี่ม้าคำรามออกมานิดนึงซึ่งมันแบบมันเท่มากอันนั้นพี่ปรุงสุดท้ายแล้วครับเชิญครับเป็นโชว์ที่สนุกดีครับแล้วก็ไม่ว่าผลการตัดสินเป็นยังไงผมว่าวันนี้ทุกคนที่ได้ดูโชว์ในวันนี้จะประทับใจทั้งสองคนก็เป็นสองคนที่เวลาเราพูดถึงเรื่องร้องแล้วเนี่ย789 Survival ก็ไม่เคยไม่มั่นใจในสองคนนี้ดังนั้นวันนี้สองคนขอให้ภูมิใจตัวเองไว้ขอบคุณครับขอบคุณทั้งทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ทั้ง7คนมากเลยนะครับและตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับเชิญทั้ง7คนโหวตครับและคนที่ชนะคือมาร์คนะครับแล้วก็อยากจะขอตัวแทนจากพี่ๆทั้ง7คนด้วยผมว่าทั้งสองคนน่ะเก่งมากๆแล้วก็มีสกิลที่แข็งแรงมากๆแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ชัดเจนมากๆเนาะแต่ผมว่าอยู่ในเรื่องของเทคนิคที่เลือกใช้ด้วยบริบทด้วยนะหลายๆอย่างผมว่า2คนนี้ไม่ได้มีใครแบบเก่งกว่าใครผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครไปอยู่ตรงไหนแล้วเข้ากับเรามากกว่าเนาะจริงๆคอปเปอร์เก่งมากผมชอบมากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผมสู้ๆครับขอบคุณครับพี่กินขอบคุณครับพี่กินคอปเปอร์ครับไปรอในเรสโซนก่อนแล้วเจอกันครับเชิญครับขอบคุณครับขอกอดน้องกันได้ไหมครับกอดกันได้ครับเชิญครับ
เอาละครับและตอนนี้นะครับมาอยู่กับผู้ชนะของเรามาร์ค ครับก็มาร์คกับคอปเปอร์ครับก็ ที่มาคิดว่าที่จะจับมาร์คกับคอปเปอร์มาคู่กันเพราะว่าเราชอบการแข่งขันกันทั้งคู่ครับแล้วก็เอาจริงๆแบบคอปเปอร์เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆแล้วก็คือวันนี้แบบสนุกมากๆจริงๆแล้วตอนแรกแบบคุยกันว่าไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงขอให้แบบสนุกกับมันนะครับแบบทุกครั้งที่ได้ร้องกับคอปเปอร์คือผมแบบรู้สึกสนุกทุกรอบเลยแล้วก็อยากร้องกับคอปเปอร์อีกครับและโชว์นี้มาร์คก็สนุกใช่ไหมครับครับผมยินดีด้วยอีกครั้งโชคดีครับคือมาร์คคิดว่ามาร์คจะชนะคอปเปอร์ครับก่อนหน้านี้แล้วคอปเปอร์ก็น่าจะคิดว่าคอปเปอร์ก็น่าจะชนะมาเหมือนกันครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นแบบนี้ครับคือต่างคนอยากชนะครับแต่ว่าแบบต่างคนก็ต่างไม่อยากให้ใครตกรอบไม่อยากให้คอปเปอร์ไปอ่ะไม่อยากทำไมมาคู่กันไม่ได้อ่ะมาคู่กันไม่ได้อ่ะจริงๆแบบสนุกมากๆที่ได้ทำงานกับคอปเปอร์ถ้าคิดว่ามิชชั่นนี้คงแบบไม่อยากทำกับคนอื่นครับแต่ก็ไม่อยากแข่งกันเหมือนกันนั่นแหละคอปเปอร์เก่งมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้แข่งกับคอปเปอร์แล้วก็หวังว่าคอปเปอร์จะแบบมีความสุขที่ได้โชว์ร่วมกับมานะขอบคุณมากๆที่แบบจริงๆแบบเปอร์ก็สอนมาหลายๆอย่างแล้วก็แบบเปอร์ก็ทำให้มาเปิดใจในหลายๆเรื่องเหมือนกันขอบคุณที่แบบทำงานแบบตรงไปตรงมาแบบมีอะไรก็บอกกันอะไรอย่างเงี้ยเราชอบการทำงานแบบนี้มากๆแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมทีมกันอีกครับก็ไม่ได้เสียดายแต่ว่าก็เสียใจครับที่ไม่ได้ชนะแต่ว่าก็แบบก็ทำเต็มที่แล้วก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเสียดายอะไรกับมันก็เราเลยชนะไม่ได้ตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เสียดายที่ตัวเองแพ้ครับถึงแพ้รอบนี้ก็ยังสู้ต่อไปครับก็เลยบอกพี่มาว่าไปรอรอบต่อไปก็แบบตั้งใจนะพี่ถ้าผมมีโอกาสแบบได้เข้าไปอีกก็อยากจะแบบเป็นเพื่อนร่วมทีมพี่มาสักครั้งครับก็อยู่ตรงนี้ได้ไง bro come to my แบบไม่ควรมีตรงนี้รู้ไหมผมจะขอเริ่มการแบทเทิลคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างอเล็กซ์พบกับจีซังครับและคู่นี้จะแบทเทิลกันในรูปแบบโวคอลครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทคู่แบทเทิลของอเล็กคือจีซังครับตอนคือแบบจีซังอีกแล้วอะไรอย่างงี้อะไรเคยเจอจีซังไปแล้วรอบหนึ่งตอนแบบโชว์เคสก่อนเข้ารายการ I'm the first to say that I'm not perfect and you're the first to say you want the best thing but now I know a perfect way to let you go give my last hello hope it's worth it มันเป็นโชว์ที่ทำให้ผมแบบว้าวอ่ะแล้วก็แบบตาค้างเลยก็เลยค่อนข้างคาดหวังครับผมกับคู่นี้ตอนที่รู้ว่าเป็นพี่อเล็กก็ตกใจครับเพราะว่าเคยทำโชว์เคสแบบเป็นแบทเทิลมาก่อนด้วยกันแล้วก็เลยรู้สึกแบบงงเฉยๆว่าทำไมดีเขาเอากลับมาแบบจับไม้แบทเทิลแบบซ้ำๆอีกรอบครั้งที่แล้วจริงๆคะแนนมันก็แบบเฉียดฉิวอะแบบสังชนะไปนิดเดียวเหมือนเราเคยแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะถ้าแบบกลับมาเจอกันอีกอาจจะแบบเราจะแพ้อีกหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้โอเคจีซังอเล็กรู้สึกไงกับการได้แบทเทิลกันอีกครั้งครับก็ตกใจว่าจะเจอกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคิดว่าจะเจอคนใหม่ๆบ้างแต่ก็ดีฮะตอนร้องกับพี่อเล็กก็สนุกดีก็อยากร้องด้วยอีกรอบนึงแต่ว่าไม่เอาเพลงเดิมนะไม่เอาเพลงเดิมจริงๆทำงานจีซังเป็นการทำงานที่สนุกมากคือเราไม่ได้แบบมีพาร์ทที่แบบเครียดเลยว่าเราจะแบบทำยังไงกันดีเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความคิดที่แบบเอามาคุยกันแล้วก็เอามาซ้อมด้วยกันจริงๆพี่อเล็กซังว่าเป็นคนที่ทำงานแบบง่ายที่สุดที่ซังเคยแบบทำนี่จะไปก้าวแล้วเพราะว่าซังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุยด้วยแล้วปรึกษาด้วยแบบง่ายมาก
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่านัดล้างตาสมน้ำสมเนื้อของคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย อเล็กกับจีซังเป็นคนที่ฝึกมาด้วยกันแบบนานที่สุดตั้งแต่อยู่แพนเทอร์ มันเป็นแบทเทิลที่แบบถ้าซังแพ้ซังก็ตกรอบถ้าพี่อเล็กแพ้พี่อเล็กก็ตกรอบถ้าเลือกได้อะเราสองคนก็ไม่ได้อยากแข่งกันเลยมันยังมีความแบบครึ่งกลางๆอยู่อะว่าแบบเราอยากชนะพี่อเล็กจริงๆหรือเปล่าก็เพราะไอ้ตรงความเป็นพี่น้องอันนั้นนะรู้สึกเครียดกันทีนี้โจทย์การแบทเทิลของอเล็กกับจีซังก็คือโวคอล ครับ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอเล็กกับจีซังก็มาทางโวคอลอยู่แล้ว พอได้เข้ามาถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีจุดที่พัฒนาแบบเรื่องโวคอลไปแบบเยอะมาก และเพลงที่น้องได้ก็คือ มองดูแววตาเธอที่ร่องลอยมาอีกคราวที่เธอก็มีร้องไห้ ตอนที่ได้ยินก็รู้สึกเครียดครับเพราะว่าคือฟังเว็บแรกก็รู้แล้วว่าแบบโทนเสียงตัวเองมันดูแบบไม่ค่อยเหมาะกับเพลงนี้ยิ่งเป็นแบทเทิลอีก จริงๆอเล็กกับจีซังเป็นคนที่มีเนื้อเสียงคนละแบบจีซังจะมีความทุ้มความแข็งแรงความแน่นอะไรเงี้ยครับส่วนเล็กจะมีความแบบเสียงไฮโน้ตอะไรเงี้ย หากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจซังเป็นไรไม่ดูไม่มั่นใจวันนี้ ไม่แค่รู้สึกว่าปกติมันทำได้ฮะไม่เคยแบบร้องไม่ได้ขนาดนี้ปกติเราก็ร้องได้แต่แบบพอมีเรื่องแบบเจ็บคอนู่นนี่อะไรไม่สบายอะไรอีกมันเลยแบบร้องไม่ออกมาเลยจีซังก็มาบอกว่าแบบพี่เล็กเจ็บคอมากเลยร้องเพลงไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้ก็บอกให้จีซังพักผ่อนแบบไม่ต้องใช้เสียงเยอะแล้วก็ทวนเนื้อไปอย่างเดียวอะไรอย่างงี้จีซังยังจำเนื้อได้ไม่แม่นเพราะว่าด้วยความที่ต้องพักผ่อนแล้วก็พักเสียงนะฮะเลยยังไม่ได้ร้องเยอะก็มีหลุดไปหลายพาร์ทจีซังก็ดูกังวลมากๆ ซังเอางี้ละกันนะพวกพี่ว่าคู่นี้ไปรอดแล้วคิดว่าน่าจะมันถ้ามันเป็นเรื่องสุขภาพพี่ก็จะบอกว่าให้ซังรักษาสุขภาพแล้วก็กลับมาให้ดีที่สุดเนาะหลังจากนั้นก็พยายามเซฟเสียงพยายามดูเรื่องแบบสุขภาพตัวเองแบบเป็นหลักแล้วตรงนั้นจริง ๆ แล้วจีซังถ้าไม่เจ็บคอตรงนั้นจะร้องใช่ไหม จะมีช่วงดนตรีสุดท้ายที่เป็นดนตรีเบาคือช่วงนั้นจะกำลังแต่งแรปมาเพิ่มพี่ๆก็ดูสนใจเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่กำลังแบ่งช่วงดนตรีว่างกับพี่เล็กครับแปลว่าครึ่งนี้เป็นของพี่เล็กอีกครึ่งนึงเป็นของซังตอนนั้นก็เลยคิดอยู่ว่าครึ่งนั้นจะทำอะไรกับมันดีประมาณวันก่อนจีซังก็มาบอกว่าไอ้ท่อนสุดท้ายที่มันมีดนตรียาวๆอ่ะให้พี่อเล็กแอดลิบไปอะไรอย่างงี้แล้วบอกเดี๋ยวจีซังจะแรปก็คิดว่ามันก็เป็นผลดีต่อทั้งสองคนถ้าฉันต้องกลายเป็นเขามันก็คงจะดีกว่าเป็นเท่าเพราะตอนนี้เธอยังรู้สึกปวดร้าวยังเต็มไปด้วยความเศร้าเมื่อก่อนที่ดูเจอเธอดูเหมือนภาพที่ดูมีค่าถ้าฉันได้วาดถ้าฉันได้สร้างคงยังประกอบให้เธอกลับมายิ้มกว้างเดือดดีนะ ดีกว่าเขาวที่แล้วเยอะมากนี่ตอนแรกส่วนตัวรู้สึกว่าเราจะมองว่าเป็นเรื่องของอเล็กแล้วจีซังคือกระจกหรือเป็นเรื่องของจีซังและอเล็กเป็นกระจกก็ได้อะไรเงี้ยแย่งกันว่าเพลงนี้เป็นเรื่องของใครอ่ะมันก็ถ้ามองอย่างนี้มันก็น่าสนใจดีนะพอมันมีสตอรี่พอมีอะไรแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะมันก็เลยยิ่งทำให้บรรยากาศตอนนั้นมันแบบดูจะไปได้ดีรู้สึกว่าภาพรวมแบบของเราทั้งคู่แบบทำได้ดีขึ้นคือน้องทั้งคู่เลยอะไอตอนไหนที่น้องดูแบบสบายใจแล้วแผดเสียงออกมามันดีทั้งคู่เลยนะแต่มันจะมีบ่อยมากเลยที่น้องดูหน้าตาลังเลว่าแบบแผดดีไหมถูกไหมนะอย่างเงี้ยลอกแรกนิดหน่อยทั้งคู่เลยไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยอยากให้ลองช่องที่มันพุ่งอะจีซังเพราะเพลงนี้มันคือร็อกเมื่อกี้ใช้เสียงมันกว้างไปหน่อยมันเปิดเยอะไปหน่อยน่าจะมันอยู่เดียวขอบคุณครับครับ
อเล็กคาดหวังว่าอยากให้คนดูอินไปกับเพลงแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงอารมณ์ที่เราแบบใส่ไปกับเพลงว่ามันจะเข้มข้นแค่ไหนอยากให้โชว์เราเป็นโชว์แบบ MVP อยากให้มันแบบออกมาเดือดมากๆ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันบนสเตจเลยแล้วกันช่วยต้องดุเดือดสุดๆอย่าไฟลุกครับอย่าจืดเอ๊ะเดาข้างเดียวใช่ไหมใช่ครับข้างเดียวสลับเพลงไม่ตึงครับมองดูแววตาเธอที่ล่องลอยเสียงมายังอยากลองเช็ควันได้แล้วเอาแบบ 120% 200 ไปเลยก็ได้ในคู่แบทเทิลรอบนี้นะครับทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในเพลงถ้าฉันเป็นเขาของ Indigo และคู่นี้จะแบทเทิลกันในรูปแบบโวคอลครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้ว Battle Startเธอที่ล่องลอยมากี่คราวได้เจอเธอก็มีรอยน้ำตาใจได้เจอต้องเจ็บเพราะรักเขาเรื่อยมามันคงอ่อนล้าจนเธอแทบจะล้มลงดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจไม่ว่าอะไรก็เต็มใจให้เขาทำฉันก็ทำได้เพียงแค่เตือนย้ำในใจเจ็บช้ำแค่ไหนก็มีสิทธิ์ทำได้แค่มองแต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาช้ำอยู่เรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตากับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่ากลับทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับเป็นคนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจต้องมองดูเธอเจ็บซ้ำๆเท่าไรยิ่งทำในใจฉันยิ่งทรมานในความเป็นจริงเธอมีเขาทั้งใจและมีแต่เขาที่มีสิทธิ์ได้ครอบครองแต่เธอยังรักเรื่อยมาช้ำเรื่อยมากับโลกที่เขาให้เธอแค่น้ำตากับฉันที่เห็นเธอมีค่ารักเธอมากกว่าแบบทำอะไรให้เธอไม่ได้เลยหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาค
กว้างเอง You might know you in the same way but they say like a for me cause I've been praying craving waiting for the chance for 1,000 days promise that it will be at the end of the walkway เธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาจะทำให้เธอได้เจอกับรักจะไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยทำร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครเธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจสลับให้คนที่คอยร้ายกลายเป็นคนไม่มีใครให้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ และนี่คือถ้าฉันเป็นเขาจากอเล็กซ์และจีซังนะครับ เป็นไงครับน้องๆทั้งสองใครอยากพูดความรู้สึกสั้นๆก่อนครับ เดี๋ยวผมเริ่มพูดก่อนก็ได้ครับ เชิญครับอเล็กซ์ ก็จริงๆบอกเลยว่าอเล็กไม่ได้อยากแข่งกับจีซังเลย เพราะว่าจีซังเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วก็เราฝึกด้วยกันมานานมากๆจริงๆเราเคยแข่งกันไปรอบหนึ่งตอนโชว์เคสครับตอนนั้นก็เป็นโชว์ที่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่กันมากๆแล้วก็เป็นโชว์ที่แบบอเล็กเอนจอยแบบที่สุดมากๆเลยโชว์หนึ่งจีซังเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็พอเล็กได้เจอกับจีซังอ่ะมันทำให้เล็กแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาเพราะว่าเราก็แบบอยากจะเก่งให้ได้เหมือนจีซังแล้วก็การทำงานกับจีซังก็มันสนุกแล้วก็เอนจอยจริงๆขอบคุณพี่ๆไดเรคเตอร์ทุกคนเลยครับที่ให้โอกาสเล็กกลับมาเจอจีซังอีกรอบหนึ่งก็หวังว่ารอบนี้จะทำได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เป็นโชว์ที่น่าจะดุเดือดนะครับก็ขอบคุณครับของซังตอนแรกก็ไม่อยากแข่งกับพี่อเล็กเหมือนกันฮะตอนที่เรียนร้องเพลงกับคุณครูก็ถามว่าแบบเอ้ยเราอยากชนะพี่อเล็กไหมซังก็เอิกอักแบบไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ช่วงแรกๆแบบรู้สึกไม่ค่อยอยากแข่งกับพี่อเล็กครับแบบว่าเคยแข่งกันตอนโชว์เคสเราตอนนั้นมันก็เป็นโชว์ที่ออกมาดีจริงๆแต่ว่าพอมาอยู่ในรายการแล้วก็ไม่อยากให้แบบหนึ่งคนใดคนหนึ่งแบบต้องออกไปหรือว่าอะไรเพราะว่าพี่อเล็กก็เป็นพี่ที่ซังสนิทมากๆคนหนึ่งในแพนเทอร์ครับก็เลยแล้วก็ทำงานกับพี่อเล็กสื่อสารกันแบบง่ายมากด้วยความแบบที่เราสนิทอะไรกันก็เลย ยังอยากอยู่กับพี่อเล็กต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณที่จับมาให้เจอกับพี่อเล็กเพราะว่ามันสนุกมากๆแบบเป็นการโชว์ที่แบบมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่กับซังมากๆที่ไม่ใช่เด็กที่เอาแต่ยิ้มอย่างเดียวเวลาโชว์ครับก็อยากจะขอบคุณพี่อเล็กด้วยกับพี่ๆไดเรคเตอร์ทุกคนครับครับ ขอบคุณน้องๆทั้งคู่เช่นกันนะครับทีมเกสครับก่อนอื่นต้องชมกันเลยครับว่าทั้งคู่ร้องดีมากใช่แล้วก็เป็นโชว์ที่สนุกมากๆตั้งแต่แรกจนถึงไล่กราฟขึ้นไปตั้งแต่แรกจนจบก็คือทุกอย่างพุ่งทะลุกราฟแบบเดือดมากๆสนุกมากครับผมเริ่มที่จีซังผมรู้สึกว่าจีซังเป็นคนรู้จักเสียงตัวเองใช่แล้วก็มีลูกเล่นเยอะในเรื่องของ ad-lib ต่างๆหรือว่า riff and run note ต่างๆใช่มาเต็มมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ช่องเสียง
ก็ดูพอดีกับเพลงมากๆสำหรับผมนะครับส่วนเรื่องของอเล็กซ์นะครับอเล็กซ์เป็นคนร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากๆสำหรับผมพอเวลามั่นใจปุ๊บที่จะขึ้นท่อนสูงหรือว่าขึ้นที่เราแบบว้าวอันนี้ก็คือแบบperformance พุ่งมากๆถ้าพูดถึงในเรื่องของ performance คือดีมากๆครับผมแต่ว่าต่างคนต่างก็มีแผลที่เกิดขึ้นอยู่เช่นกันเช่นของจีซังก็จริงๆดีมาสำหรับผมนะดีมาตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าผมรู้สึกมาดิ่งตรงท่อนแรปไปหน่อยอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของอเล็กซ์ผมว่าน่าจะคอนเซิร์นในเรื่องของจังหวะในการร้องริทึมมันอาจจะเหลื่อมอยู่บ่อยครั้งครับซึ่งต่างคนก็ต่างมีแผลที่ต้องมาตัดสินกันอีกทีครับผมจริงๆต้องขอชมก่อนนะทั้งสองคนเป็นโชว์ที่ใส่ความรู้สึกลงไปได้อย่างเข้มข้นนะแล้วหมายถึงว่าคนฟังทุกคนก็น่าจะได้รับความรู้สึกที่ทั้งสองคนใส่ลงไปอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะแต่ว่าก็อย่างที่ไนซ์บอกนะจริงๆแล้วมันก็ยังมีแผลเล็กๆน้อยๆของทั้งสองคนที่ยังพัฒนาขึ้นได้นะอย่างอเล็กซ์ผมรู้สึกว่าในช่วงโทนเสียงสูงเรนจ์เสียงสูงอะไรเงี้ยเขาขึ้นไปได้สูงแล้วมันทำให้มันขึ้นไปสนุกบนนั้นได้เยอะแล้วเขาก็กล้าที่จะเสี่ยงในโน้ตที่มันก้ำกึ่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทำออกมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าในโน้ตปกติอะไรเงี้ยผมว่ามันยังคอนโทรลเสียงให้มันแข็งแรงหรือว่าให้มันนิ่งขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยครับผมรวมถึงอย่างที่ไนท์บอกนะเรื่องจังหวะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายังอาจจะต้องเรื่องความรู้สึกไปกับดนตรีละแต่หมายถึงเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยอาจจะต้องลองไปอยู่กับมันให้คุ้นชินมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจีซังเนี่ยผมว่าจีซังเป็นคนที่รู้จักเสียงตัวเองดีอย่างที่ไนท์บอกคือหมายความว่าการที่เราจะเปลี่ยนช่องเป็นช่องเต็มช่องหลบช่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเลือกช้อยส์ที่เหมาะกับตัวเองได้ดีแต่ก็ยังมีแผลบ้างก็พัฒนาขึ้นได้อีกทั้งคู่แต่ว่าวันนี้ก็ประทับใจมากๆทั้งคู่เก่งมากทั้งคู่ครับผมขอบคุณทีมเกสมากนะครับต่อไปทีมไดเรคเตอร์ครับเชิญครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยพี่ว่าพออเล็กได้คู่กับจีซังที่เป็นเพื่อนสนิทอะมันได้เรียนรู้อะไรจากจีซังเยอะมากๆจีซังเป็นคนหนึ่งที่จริงๆแล้วสอนเพื่อนอยู่เสมอแล้วก็สอนเพื่อนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนอยู่ตลอดเวลาการที่อเล็กได้เรียนรู้จากจีซังก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรเซสในการเทรนนิ่งเหมือนกันนะครับส่วนจีซังเองก็ได้เรียนรู้กับอเล็กเยอะเหมือนกันในแง่ของอินเนอร์กับอารมณ์เพราะอเล็กเองเป็นคนที่อินเนอร์กับอารมณ์การเซนซิทีฟเข้าถึงในแง่ของบทเพลงต่างๆมีการเข้าถึงได้ง่ายกว่ามีการจูนอารมณ์ได้ง่ายกว่าการที่จีซังเองก็จะได้เรียนรู้กับอเล็กในมุมมองของการจูนเข้าสู่อารมณ์พี่ว่าสองคนนี้มันจะส่งเสริมกันได้ดีนะครับซึ่งวันนี้มันก็ตอบผลออกมาแหละว่าทั้งสองคนก็ทำโชว์ออกมาได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะพูดถึงอเล็กจริงๆมิชชั่นที่แล้วเราเคยบอกเนาะว่าเราไม่เห็นอเล็กในเพอร์ฟอร์มวันนี้เราเห็นอเล็กแบบชายออกมามากเลยอเล็กอเล็กแบบวันนี้ทำได้ดีในเพอร์ฟอร์แมนซ์ของอเล็กมากๆนะครับแล้วก็จริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราอยากให้อเล็กถ้าได้ไปต่อละกันในการพัฒนาคือพอมันเหลือเวทีอยู่แค่2คนหรือ3คนจำนวนน้อยอเล็กมีสปอตไลท์ของตัวเองแต่พอเวลารวมคนมือมากอเล็กจะชอบไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็หลบหายอยู่ในหลืบของเพื่อนๆอยู่เสมอสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออเล็กต้องมั่นใจและกล้าออกมาเพราะอเล็กก็มีของข้างในเหมือนกันนะครับจีซังจีซังเองคงเส้นคงวามากในแง่ของการพัฒนาแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากจีซังเลยก็คือเรื่องของอารมณ์เพลงเนาะเราว่าจีซังทำได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ในลักษณะของบางเพลงที่มันอาจจะมีอารมณ์ที่มันค่อนข้างไดนามิกอย่างเงี้ยครับจีซังต้องอาจจะพุชขึ้นมามากกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากที่ทำโชว์ดีๆให้เราดูครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ปรุงมากนะครับต่อไปพี่แอมเชิญเลยครับค่ะวันนี้นะคะอยากจะชมทั้งคู่ก่อนเลยนะคะว่าทำออกมาได้แบบดีแล้วก็เดือดสะใจนะคะสมกับที่เป็นชาวร็อกในวันนี้นะคะเอาเป็นอเล็กก่อนละกันนะคะเปิดมาได้ดีมากเลยแล้วก็วันนี้สิ่งที่พี่ชอบคืออเล็กดูอินกับเพลงไม่หลุดคาแรคเตอร์เลยทั้งเพลงอเล็กดูเหมือนกับว่ากำลังเล่าเรื่องนี้อยู่จริงๆสีหน้าแววตาอะไรทุกอย่างมันไปกับเพลงมากๆนะคะแล้วก็ทั้งตอนเริ่มก็ดูเจ็บปวดแบบเหมือนจะร้องไห้
พอตอนท้ายๆก็ดูแบบมันฟูลไฟล์แล้วมันอาละวาดไม่ไหวแล้วโว้ยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันสะใจมากนะคะแล้วก็เสียงที่อเล็กเลือกที่จะร้องแบบนั้นน่ะมันเสี่ยงมากๆเลยทั้งแบบซ้อมมาแล้วก็ไม่รู้เสียงมันจะพังไปเลยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะอยู่มาถึงรอบนี้แล้วก็ทำได้โดยที่ไม่พลาดเมื่อกี้นะคะก็รู้สึกว่าแบบเป็นการเสี่ยงที่คุ้มมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่พี่ปุงบอกเลยรู้สึกว่าวันนี้อเล็กชายกว่าตอนที่อยู่กลุ่มใหญ่ๆก็อาจจะฝากอเล็กไว้เรื่องนี้เหมือนกันว่าจริงๆอเล็กก็ทำได้แล้วก็มีความโดดเด่นของตัวเองแต่ว่าครั้งอื่นที่เราไม่มั่นใจมันเป็นเพราะอะไรอยากให้ลองแบบไปทำกันบ้านดูนะคะแล้วก็ส่วนจีซังนะคะก็วันนี้สิ่งที่ประทับใจในตัวจีซังคือจริงพี่รู้สึกว่าเพลงนี้ค่อนข้างยากสำหรับเสียงจีซังที่มันจะไปทางนุ่มมากกว่าแต่ว่าวันนี้จีซังก็เหมือนทลายกำแพงของตัวเองเหมือนกันเนาะมีช่องเสียงอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันพุ่งมันดูแบบมันแผดเสียงมันแผดเผาอะไรเงี้ยเหมือนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะแล้วก็ชอบที่จีซังรู้สึกว่าพยายามที่จะหาอะไรมาสู้ด้วยกันไปแต่งแรปด้วยแล้วก็มีทั้งไฮโน้ตหลายๆอย่างนะคะที่เสริมเข้ามานะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็ก็ถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งที่จะได้คะแนนน้อยกว่าก็อยากบอกว่าคือคนที่ได้น้อยก็คือเก่งมากๆเหมือนกันค่ะขอบคุณพี่แอมนะครับครูเจด้าเชิญครับค่ะชอบโชว์นี้มากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่หนักใจมากๆนะคะจีซังทำได้ดีกว่าตอนซ้อมทุกครั้งที่เห็นเลยโดยปกติพี่จะจำภาพจีซังที่บอกว่าเป็นเด็กที่ยิ้มตลอดเวลาไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรเศร้าหรือว่าสนุกเนาะแต่ว่าวันนี้จีซังแบบทำให้เห็นว่าจีซังมีโหมดที่จริงจังดุดันแล้วก็โตขึ้นเอาอยู่แล้วก็เมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าเสียงของจีซังอ่ะจะมาโทนที่ต่ำแต่ว่ามีพลังแล้วรู้สึกวันนี้ตอนที่ประโยคแรกของจีซังอ่ะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจีซังทำได้อะทำได้ดีด้วยแล้วเปลี่ยนไปอันนี้ในมุมพี่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนมีสมาธิในการร้องคอนโทรลเสียงได้ดีแล้วก็เนื้อเสียงน่าฟังมากค่ะทำได้ดีค่ะจีซังแล้วก็ภูมิใจในตรงที่ไม่ต้องยิ้มแต่ก็เชื่อว่าเขารู้สึกจริงๆค่ะแล้วก็ของอเล็กซ์นะคะอเล็กซ์เป็นเวทีแรกเลยสเตจแรกที่อเล็กซ์ทำให้พี่หันมามองแบบเฮ้ยอเล็กซ์คือแบบเราไม่เคยรู้สึกว่าอเล็กซ์จะชายขนาดนี้คือรู้สึกแบบประทับใจในแบบความที่แบบอินเนอร์ที่ดีฟแล้วก็ส่งมาถึงรวมถึงการกล้าที่จะเสี่ยงในการแผดเสียงต่างๆที่ทำให้ไดเรคเตอร์หรือกรรมการทุกคนเนี่ยลุ้นว่ารอดไม่รอดไหวไม่ไหวแต่อเล็กก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนเส้นทางที่ตัวเองเลือกเลยแล้วก็ทำมันจนถึงแบบครั้งสุดท้ายได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็สเตจนี้ทำให้พี่รู้สึกว่าอเล็กเป็นคนที่มีเสน่ห์มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่าติดตามในอนาคตค่ะขอบคุณครูเจด้าครับต่อไปพี่โฟเชิญครับ เหมือนกับกำลังดูการดวลของปราณตะวันปะทะปราณวารี ไม่มีใครเข้าใจผมเลยครับ ผมเข้าใจครับ พี่ต่อเข้าใจใช่ไหมครับ คุยกันได้เป็นวันเลยนะฮะ จริงๆผมรู้สึกอย่างนั้นจริงคือมันร้อนแรงแต่ว่าอเล็กซ์ร้อนแรงมากวันนี้สุดๆส่วนจีซังเหมือนแบบน้ำที่ไหลไปไหนก็ได้อะจีซังเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงเหมือนอย่างที่ทุกคนพูดแบบรู้จักเสียงตัวเองดีสามารถไปตรงนู้นจะหลบจะเต็มจะตรงไหนที่ไปไม่ได้เลี่ยงไปทางนี้ได้แล้วก็รู้สึกว่าจีซังอ่ะมีความฉลาดที่ตรงที่คิดแรปนี่แหละเพราะรู้สึกว่าอเล็กอ่ะเขามีอาวุธหนักเขามีขีปนาวุธอันนั้นอยู่จีซังก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องสร้างขีปนาวุธของตัวเองมาเหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่าชอบมากมันทำให้โชว์เนี้ยมันไดนามิกด้วยซ้ำแต่เสียดายนิดเดียวคือไดนามิกนั้นมันดันแผ่วปลายแล้วก็ด้วยความตื่นเต้นหรืออะไรบางอย่างทำให้จังหวะมันไม่แม่นแล้วจีซังเลือกใช้จังหวะที่มันยากมัน against มันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าตอนจังหวะนั้นหัวใจเราเต้นแรงมันจะไปเลยก็เลยมีนิดเดียวตรงนั้นแต่ว่าที่เหลือจีซังเหมือนแบบ
อย่างกับนินจาเลยอะดีมากเก่งมากคือสู้ได้ดีอะส่วนอเล็กเนี่ยจริงๆอเล็กถ้าคิดเรื่องเทคนิคหรือว่าการรันลิกต่างๆอะอเล็กอาจจะยังมีความไม่สมูทในหลายจุดนะครับแล้วก็เรื่องจังหวะของอเล็กที่ยังต้องไปปรับอยู่เพราะว่าไม่รู้ต้องไปฝึกเรื่องการนับจังหวะนิดนึงเพราะเราจะเห็นว่าเราชอบเข้าหัวหนึ่งพลาดบ่อยแต่ว่าเรื่องนี้มันถูกกลบได้ด้วยไอ้ขีปนาวุธที่ว่านี่แหละไอ้ดอก2 ดอก 3 ดอกที่ปล่อยมาเนี่ยอันนี้มันสุดยอดจริงทำให้นึกถึงแบบนักร้องคนหนึ่งอะเซบาสเตียนบาร์กของวงสกิดโลเลยแต่ไม่น่าจะรู้จักใช่ไหม อยากให้ไปลองฟังดูมันรู้สึกว่าจริงๆเสียงแบบนั้นมันหายไปจากวงการเยอะเหมือนกันแล้วตอนนี้เหมือนก็เพิ่งมีอเล็กนี่แหละที่เอากลับมาให้ได้ยินอยู่เนี่ย แต่โดยรวมเป็นโชว์ที่ร้อนแรงแล้วก็แบบดุเดือดมากครับครับขอบคุณพี่โฟมากนะครับปิดท้ายด้วยพี่อั้นเชิญครับพี่ชอบในความองค์ลงของทั้งสองคนน่ะคือก่อนเริ่มเพลงคือจีซังยังแบบสไตล์จีซังอ่ะแล้วพอแบบเริ่มมาปุ๊บมันเป็นอีกคนเลยส่วนอเล็กก็คือแบบจบเพลงปุ๊บร้องไห้เฉยพอทั้งคู่พอเข้าไปอยู่ในเพลงมันเป็นอีกคนหนึ่งแล้วพอมันกลับมาในชีวิตจริงมันเป็นอีกคนหนึ่งเลยอ่ะนี่คือความรู้สึกขององค์ลงจริงจีซังนี่คือสิ่งที่พี่รอดูในตัวจีซังความที่แบบน่ารักยิ้มตลอดเวลาแล้วพอมันมาอยู่ในเพลงแบบนี้มันจะทำให้จีซังพุ่งไปแบบนี้ได้ไหมมันจะกดดันบีบคั้นแบบนี้ได้ไหมอเล็กซ์พี่รอดูอเล็กซ์เป็นแบบนี้ตั้งแต่มิชชั่นแรกจนถึงมิชชั่นนี้แล้ววันเนี้ยอเล็กซ์ก็ทำให้พี่คิดถึงอเล็กซ์ที่พี่รอดูตั้งแต่แพนเทอร์เลยสุดยอดทั้งคู่ครับขอบคุณทั้งพี่ๆทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์ทั้ง7คนมากนะครับและตอนนี้ได้เวลาที่ทั้ง7คนจะต้องโหวตแล้วครับเชิญครับและนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง7คนนะครับเชิญครับและผู้ชนะในแบทเทิลรอบนี้คืออเล็กซ์ครับไนซ์ครับน่าจะเป็นการคุยในคะแนน6-1ของเรารอบที่2เนาะไนซ์เป็นคนที่เลือกได้น่าสนใจนะครับเชิญไนซ์พูดอะไรอีกสักรอบครับ คือตอนแรกก็ลังเลหลายๆอย่างครับว่าจะเลือกใครดีมันมีหลายปัจจัยมากที่เราดูโชว์หนึ่งแล้วเราคิดได้หลายแบบมากมันมีหลายมุมมองมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกิลคาริสมาหรือว่าการเพอร์ฟอร์แมนซ์อะไรเงี้ยซึ่งแต่ละเรื่องมันเราไม่รู้ว่าเราต้องชูเรื่องไหนดีวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นแบทเทิลกันในเรื่องของโวคอลอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าจีซังมีแผลที่น้อยกว่าอเล็กซ์เฉยๆอะไรเงี้ยใช่ก็เลยเลือกจีซังครับแต่ไม่ใช่ว่าอเล็กซ์ไม่ดีนะคือมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่เหมือนกันเหมือนอย่างที่พี่โฟบอกว่าเหมือนปราณตะวันกับปราณวาลีต่อสู้กันอยู่อะไรเงี้ยใช่มันแบบเลือกยากเหมือนกันครับขอบคุณไนซ์มากครับปราณวาลีครับจีซังครับน่าจะต้องถึงเวลาที่จีซังต้องไปรอในเรดโซนกันนะครับขอบคุณจีซังในความเต็มที่นี้เชิญครับเอาละครับและวินเนอร์ของเราในแบทเทิลคู่นี้นะครับอเล็กซ์คุณคือผู้ชนะนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ จริงๆก็ดีใจแหละครับเพราะว่าเหมือนเราได้กลับมาแก้มือแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าอะไรก็ยังมีแผลที่ต้องปรับอีกเยอะแล้วก็เสียใจที่จีซังก็ไปเรดโซนจริงๆต้องขอบคุณจีซังมากๆด้วยเพราะว่าพออเล็กได้รู้ว่าจับคู่กับจีซังปุ๊บอเล็กรู้สึกว่าอเล็กต้องแบบพุชตัวเองมากๆก็คือจีซังก็เป็นคนที่แบบท
ทำให้เล็กมายืนตรงนี้ได้ ก็จริงๆก็ไม่อยากให้จีซังตกรอบแล้วก็อยากให้จีซังกลับมาครับวันนี้ก็ขอบคุณดีเรคเตอร์ทุกคนด้วยครับที่เห็นว่าอเล็กพัฒนาแล้วก็ก้าวออกมาจากเซฟโซนที่อเล็กอยากทำให้ทุกคนได้เห็นจริงๆขอบคุณครับ พี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับวินเนอร์ของ Battle ในรอบนี้นะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งเชิญครับ มันก็ดีใจแต่ก็แบบดีใจไม่สุด ตอนนี้ก็คิดถึงจีซังอยู่มากๆเลย เพราะว่าเราเป็นพี่น้องที่อยู่ด้วยกันมานานจริงๆ เราฝึกด้วยกันมาตั้งแต่แรก แล้วก็จีซังเป็นคนหนึ่งเลยที่แบบทำให้เราแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาขนาดเนี้ยจีซังเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็คอยซัพพอร์ตมาตลอด อันนี้ก็รักจีซังมากๆก็เดี๋ยวเจอกัน ดีใจกับพี่อเล็กแต่ก็พี่หวังในตัวเองนิดนึงรู้สึกว่ามันยังดีได้มากกว่านี้จริงก็รู้สึกว่าพี่อเล็กแบบสื่อสารทำอะไรได้ดีกว่ามากๆจริงอยากพยายามทำด้านนี้ให้มันแบบโอเคไล่ๆกับเขาไม่ก็แบบดีกว่าไปเลยก็เลยพยายามแบบคีบอารมณ์พยายามแบบโฟกัสอะไรครับDavy Jones, my calypso. If this is show inside my chest is a rotten เรื่อง tomato. ที่พูดมันยากอะมันคิดตามไม่ทัน ครีเอทีฟทุกบาร์การเล่าเรื่องที่ดีบางทีมันไม่ต้องยาก และในคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างจังพบกับอลันครับ ในแบทเทิลนี้นะครับน้องๆทั้งสองคนจะมาแบทเทิลกันในรูปแบบแรปถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทครับ ผมก็แค่ไม่คิดว่ามันจะเป็นพี่อลันในตอนแรก มันไม่น่าจะเป็นพี่อลันได้เลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าผมกับพี่อลันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแบบสักหนึ่งอย่างยกเว้นคำว่าแรปเหมือนกันแค่นั้นครับ Can I be your boyfriend? 너 이제 하는 태도 거치 하는 스노우카 When life goes dark, มองเป็นฟ้า Down my heart ไม่อยากให้ชนะรักนั้นมันแพ้ทางกับดวงดาวที่ได้โชว์เขา ทำไมถึงเป็นคู่นี้พี่มองอลันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ยังมองอลันเป็นโวคอลมากๆแล้วเรายังเชื่อแบบนั้นอยู่เสมอ ก็มีหลายคนที่บอกผมอย่างนี้ทำไมอลันไม่เลือกโวคอลแบบอลันเสียงดีจะตายเรนจ์กว้างเชสก็หนาเสียงหลบก็เพราะอินสติ้งการร้องก็ดี But every time you hurt me the less that I cry And every time you leave me the quicker these tears dry เขารู้สึกว่าการที่ผมมาเลิกแรปมันทำให้แบบเป็นประตูกั้นไม่ให้แบบผมพัฒนาการร้องต่อไปได้เขาก็เลยรู้สึกเสียดายแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมเลือกแล้วเพราะว่าผมชอบการแรปผมมั่นใจในตัวเองนะผมรู้ว่าผมทำได้ก็ให้รู้กันไปเลยว่า you are the rapper so prove it แค่นั้นเองสำหรับเราแค่นั้นเอง เขาเลยให้มาเจอกับผมที่โวคอลไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ที่เป็นเมนแล้ว รู้สึกแบบมีไฟดีว่าแบบการที่พี่เขาพูดมาอย่างนี้แล้วแปลว่าเขาให้โอกาสผมมาที่จะพิสูจให้ทุกคนเห็นว่าแบบผมเหมาะสมกับโพสิชันนี้ที่สุดวันๆนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว จังก็เป็นคนที่มี spirit rapper ในตัวที่ชัดมากๆทั้ง rhyme ทั้ง flow เขาแบบเจ๋งอะ ถามว่าเศร้าไหมก็บอกว่าเศร้าดิเพราะใจทุกอย่างมันเฟดความรักของเราก็คงไม่เน่าดิ พี่อลันก็เป็นคนที่เก่งมากๆแบบ Stay high like I'm supposed to do เป็นคนที่ดู all rounder สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่มีความ passion สุดๆแล้วเขาก็เป็น leader ที่ดีด้วย โอเค ถ้างั้นพร้อมที่จะไปฟังเพลงโจทย์ยัง พร้อมครับ เพลงโจทย์ของคู่แบทเทิลจังอลันได้แก่ เพลงอะไรอะ ผมไม่เคยฟังพี่ทีเจแต่
พี่เจพี่บอยเจแต่ผมไม่เคยฟังเพลงนี้คือเพลงอะไรผมก็ไม่เคยฟังแต่รู้ว่าพี่ใช่พี่เจผมว่าเพลงนี้มันส่งพี่อลันมากกว่าอย่างเงี้ยไม่รู้เลยผมแค่รู้สึกอย่างนั้นด้วยดนตรีด้วยอะไรผมก็ไม่รู้ว่าเวอร์ชันที่ออกมาจริงๆมันจะเป็นยังไงแต่คิดว่าถ้าเป็นในเวอร์ชันตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าพี่อลันได้เปรียบมากกว่าผมไม่ค่อยถนัดแรปกับเพลงอย่างนี้เลยก่อนได้ไหมของพี่โยบอยทีเจเพลงนี้มันมีสตอรี่ของมันที่พี่รู้สึกว่าพอเป็นจังกับอลันมันจะทำให้พวกน้องดูหล่อใช่คือมันเป็นเพลงอกหักนะแต่มันจะมีฟีลลิ่งของความแบบหล่อๆอบอุ่นแล้วก็มันอาจจะมีแรปอยู่แต่ถ้าน้องเติมไปปุ๊บมันอาจจะทำให้เพลงนี้มันมีรสชาติใหม่ถ้าน้องไปทำความเข้าใจเพลงดีๆพี่คิดว่าน้องจะมีมุมมองในการแต่งแรปของตัวเองได้ที่เขาเลือกเพลงนี้มาเพราะว่ามันไม่ได้มีท่อนแรปที่ดูเป็นแรปขนาดนั้นการที่พวกเราเอาไปทำมันเป็นแบบเพลงแรปเลยมันจะได้ดูมีความแตกต่างจากออริจินอลผมก็แบบก็ดูมีเหตุผลดีแล้วก็ตื่นเต้นที่จะแบบลองเอาเพลงนี้มาแต่งเป็นแรปที่เป็นสตอรี่ของผมเองผมคิดว่าพี่อลันได้เปรียบกว่าเพราะว่าพี่อลันเขาแต่งแรปมาเยอะกว่าผมแบบแต่งแรปมาน้อยส่วนใหญ่มันมาจากงมแล้วฟุกได้แบบไม่ได้แต่งให้แต่งก็คือแต่งไม่เก่งอย่างนั้นนะครับเป็นเกียรติมากครูที่จะมาใหม่ให้กับเด็กๆเดี๋ยวอัตตาจะมาสอนเด็กๆ ก็ยังอึ้งอยู่ดีว่ามันจะเวอร์ไปไหมตอนแรกก็คิดแบบครูอาจจะเป็นครูแรปโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยอ้าวพี่อัตตาเฉยเลยผมก็ฮะเลยเหรอครับพอเราแบ่งอย่างเงี้ยมันจะเห็นชัดเลยว่าไอเนื้อหาที่เราบอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่เดินไปเนี่ยแหละเนื้อหามันจะเดินด้วยบาร์ที่2 กับ 4นี่แหละครับผมยังใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปผมชอบแต่งแรปเป็นภาษาอังกฤษปรากฏแต่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งคู่เลย Yeah, stuck in this frozen memories, but it ain't like a browser history. My necessity to keep me alive, no way to delete this precious archive. Go back, I miss near sis, come closer. Cheer to me, yes, to feel like stalker. Oh, Batman with the Joker. Listen up and say to regret when it own her. จริงเป็นห่วงเรื่องสื่อสารมากกว่านะตอนเนี้ยว่าแรปของพวกเราอ่ะคนดูทางบ้านต้องรู้เรื่องนะใช่ส่วนหนึ่งอ่ะถ้าฟังไม่ทันก็ไอ้ที่แต่งมาก็จบแบบพวกฮิปฮอปมันต้องตัดสินกันที่เนื้อประมาณหนึ่งเหมือนกันเราอาจจะต้องช่วยทำให้มีความสื่อสารมากขึ้นถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาไทยมันก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจเราง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวช่วยนั้นก็ได้เราก็ต้องไปเสริมอารมณ์เสริมความรู้สึกให้มันมากยิ่งขึ้นนึกออกไหมกรุ๊ปเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากเพราะว่าภาษาไทยแม่งไม่มีกรุ๊ปเว้ยเรื่องสำคัญคือถ้าเราเรียนอินเตอร์มาแม่งจะชัดมากเพราะว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า stress level แม่งเท่ากันหมดเว้ยแต่แบบ English has syllable นะมันไม่เท่ากันนะครับเพราะภาษามันไม่ได้เอื้อให้เกิดสิ่งนั้นนะครับผมไปอ่านกรนิราศภูเขาทองสุนทรภู่มาด้วยแล้วก็ไปอ่านเว็บวรรณคดีอะไรเพลงจีนแปลไทยทั้งหลายที่แบบมันจะมีคำสวยๆผมอยากให้คำมันเป็นฟิลคำสวยๆแล้วมันจะแบบอาจจะเป็นข้อดีที่ผมได้เปรียบกับพี่อลันเพราะพี่อลันถนัดภาษาอังกฤษอย่างนั้นนะครับถึงที่เธอบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปความจริงความฝันผมคงไม่อาจทำอ้อมกอดของเธอที่มันดีต่อใจจะคิดถึงยังไงผมก็ไม่หลับจำช่วงแรกๆก็แบบหมกมุ่นกับการหาคำที่มันแบบอาจจะแบบฟังดูยากแต่มันดูสวยมากๆมึนๆอยู่นิดนึงเพราะว่าแบบบางทีมันก็แบบหาไม่เจอหรือว่าบางทีคำที่หามาก็แบบผมเองก็ไม่เข้าใจตอบที่เธอไม่เคยพูดไม่เคยบอกเผื่อได้ก่อนกันเราจะนึกถึงชีวิตเราก่อนแล้วกลับมารักกันอยากหยุดเวลา in your arms เหมือนโลกดวงจันทร์ไปตลอดกาลทุกคืนผมก็แบบนอนแบบตี 3ทุกคืนเลยผมก็เพิ่งเขียนเสร็จตอนตี 5เมื่อเช้านี้แล้วผมก็ตื่นมา9 โมงผมมาซ้อมต่อจนก็ยังจำเนื้อไม่ได้ของผมก็หลังจากไดเรคเตอร์ครั้งนั้นก็โละเยอะเหมือนกันครับไม่ต่างกันกลัวเขาเหมือนกันรู้สึกว่าพี่อลันเริ่มมีพลังงานบางอย่างละอีกอย่างที่อยากจะใส่เข้าไปในเพลงจะเป็นการแต่งโฟลว์แบบเป็นช็อปเปอร์ที่จะรัว32 คำใน1 บาร์เข้าไปดู Take a look back ตั้งแต่ตอนม.2 ม.4 ที่ได้ยอมคอแล้วคออีกไม่มีเส้นขีดเพราะหัวใจมันรักสุดขีดไรคำพูดคำลายแค่เธอย้อนจำที่จะบอกว่ารักที่แค่พูดไม่เคยทำคงเป็นฉันที่โง่และคงไม่รู้เท่าทันแล้ววันสุดท้ายใจเจ้ากรรมยอมเหนื่อยเพราะฉันมันรักแล้วก็ยอมเจ็บไปกับบาดทะยักLove ya to the bone tied to the lockbox I'm Davy Jones my calypso if this is show inside my chest is a rotten tomato ฝันที่เคยหวังถูกฝังตอนที่ชีวิตเธอเปลี่ยนผัน yeah หวังที่เคยผ่านชีวิตระเงาและสีสันสุดท้ายเพื่อได้ก่อนกันแล้วจะนึกถึงช่วยเราก่อนแล้วกลับมารักกันอย่าหยุดเวลา forever ความลุ่มความหลงความมัวความเมาความเศร้าและความสุขความทุกข์ในใจปล่อยวางความรักครั้งนี้หมุนเวียนชาติพบแล้วค่อยมาคบกันใหม่นะพี่ฟังอลันไม่รู้เรื่องเลยว่ะแต่พี่ฟังจังรู้เรื่องปัญหาใหญ่เลยนะอลันนะเรื่องที่พูดมันยากอ่ะมันคิดตามไม่ทันว่าเล่าอะไรอ่ะ
คือเหมือนเขาคิดอะไรที่มันดูแบบแปลกดีได้อะเขาก็อยากใส่ทุกอย่างเข้ามา ไม่อลันยังจำเนื้อไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมอันเนี้ยมันคอมเมนต์ยากเหมือนกันนะ คือผมโอเวอร์ดีไซน์แล้วแบบมันมีหลายเรื่องมากๆในแบบ4บาร์หรือใน8บาร์มันแบบมันเต็มไปหมดเลยครับ คือรามของอลันแม่งยากไปหมดแล้วว่ามันยากแล้วมันยังไม่ได้ลงตัวด้วยนะมันมาแบบครีเอทีฟทุกบาร์ทุกวรรคเลยแล้วมันก็แบบเราว่าการเล่าเรื่องที่ดีบางทีมันไม่ต้องยากอะ มันไม่รู้จะโยงกันไปยังไงในทั้งหมดที่เล่า อย่างจังถ้าเราสังเกตจังอะใช้โฟลว์ที่แบบปกติแหละแต่มันก็เร็วนะแต่ว่าเรื่องมันดีว่ะมันแบบแล้วมีฟลิปด้วยนะแบบเจ๋งอะทุกครั้งที่เรามีเทสจังก็จะแบบไม่ใช่แค่พวกพี่ๆดีเรคเตอร์ที่จะชมเขาว่าแบบเฮ้ยดีอ่ะเดือดสนุกมันแล้วก็แบบเป็นแรปมากๆพี่คนอื่นที่ชมด้วยเช่นแบบพี่เบื้องหลังพี่ตากล้องพี่ซาวน์เอ็นหรือแบบทุกคนที่อยู่ในห้องมันก็กดดันขึ้นไปอีกของอลันอาจจะแบบว่าลองลดทอนส่วนที่มันยากหน่อยไหม พี่ว่าเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาจำไม่ได้มันเหมือนกับว่าเวลาเราฟังเพลงที่มันแบบว่าเมโลดี้มันแปลกเกินอ่ะมันก็จะจำยากหรือว่าเนื้อมันไม่ไปกับเมโลดี้มันก็จะจำยากกว่าปกติตอนนี้แรปของอลันมันมีความเป็นอย่างนั้นอยู่มันเลยทำให้อลันต้องใช้สมองในการจำแบบโคตรจะเยอะแต่ถามว่าที่พี่ชอบอ่ะคือเหมือนอลันแรปได้ชัดเสียงพุ่งแข็งแรงแล้วก็เสียงที่ใช้อ่ะมันดูแบบมันเท่ดีอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แรปผมมันแบบคู่ควรที่จะได้อยู่กับจังผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงผมแบบใช้เวลาทำดราฟต์นี้มานานมากๆไม่ใช่แค่ว่าเขียนแรปสู้จังไม่ได้เลยแบบเขียนแรปยังไม่สมกับคำว่าเมนแรปเลย3 วันที่ผ่านมาผมคิดมาตลอดเลยว่าแบบนี่ผมเลือกถูกแล้วหรอผมเลือกแรปเป็นสิ่งที่ผมถนัดเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมชอบแต่ผมก็นั่งคิดอยู่ตลอดเลยว่าแบบการที่ผมเลือกสิ่งที่ผมชอบมันจะเป็นสิ่งที่ฆ่าผมหรือเปล่าในรายการมันจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้ผมตกรอบหรือเปล่าเอาละมันเริ่มแล้วเจอกันเลยแบดเริ่มตอนม.2 ม.4 ไรคำพูดคำลายแค่เธอย้อนจับที่จะบอกว่ารักที่พูดไม่เคยทจบอยากจบสู้และในคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างจังพบกับอลันครับทั้งคู่พร้อมนะครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทครับ
กอดกันหน่อยได้ไหมให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหมถ้าเขาไม่ว่าอะไรแค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ Take a look back ตั้งแต่ตอนม.2 ม.4 ฉันไม่ดอกคอแล้วคออีกแบตเลยนึกคิดเพราะกว่าจะวางสายก็ตี 4 yeah ยังจำได้ไหมกุมภา14เธอไม่สบายเลยไปทักทายพร้อมกับยาและดอกกุหลาบลากรีบแต่มันรักเราจะถูกต้องคำสาปทะเลาะพ่นไฟใส่กันเหมือนสัตว์ประหลาดหัวใจฉีกขาดเป็นเศษกระดาษผู้ที่รู้สึกข้างในคือ sticks and stones may break my bones heart in the box I'm David Jones I love you please pick up the phone when you said you hate me it breaks my soul yeah nobody knows where ไม่รู้จะเอาหัวใจไปทิ้งไว้ไหนไม่มีมัลติเวิร์สไหนที่รักเราสว่างสวยเธอบอกว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเขาไม่ชอบหน้าโทรไปไม่เคยว่างไม่รู้หน้าเขาข้างหน้าเป็นข้ออ้างที่ถูกสร้างมาทิ้งความไอ้ขี้กาที่ของหน้าเพราะเธอไม่เคยเห็นค่าของเราที่คอยอยู่เคียงข้างกอดกันหน่อยได้ไหมให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหมถ้าเขาไม่ว่าอะไรแค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆไรคำพูดคำลายแค่เธอย้อนจำที่จะบอกว่ารักที่แค่พูดไม่เคยทำฉันที่งงและคงไม่รู้เท่าทันหมดกันแล้ววันวานสงสารหัวใจเจ้ากรรมยอมเหนื่อยเพราะฉันมันรักแล้วก็ยอมเจ็บมันก็บาดทะยักจริงที่บอกว่าทรรักพักความเชื่อเพื่อนรู้เรื่องในเมื่อฉันมันอับปลักเธอดังเครื่องประดับเป็นเธอกลับสะบัดเพราะเธออยากสลัดขจัดรักพูดจนปวดขมับจนกระอักสลบเพราะมันเลยระดับมาจากหนักย้อนที่ครั้งแรกที่เจอเธอแล้วเธอทักเธอทำเป็นหยอกแล้วก็บอกฉันว่ารักแต่มาจนวันนี้เธอทำใจฉันทะลักเพราะเธอคือสีดาแต่ว่าฉันนั้นเป็นยักษ์ Go back I miss near sis come closer she tell me yes make me feel like stalker She like his Joker, focusing on love cause the way all over Batman with a Joker, listen up and say Jury gay when they own her purse and know her close and shopper แทนหายสุดรักของเรามันคงแค่เพ้อเจ้อกอดกันหน่อยได้ไหมให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหมถ้าเขาไม่ว่าอะไรแค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆสุดท้ายมันแค่อยากจะลองก่อนก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกแต่ลึกๆก็หวังคำตอบที่เธอไม่เคยพูดไม่เคยบอกเบื่อได้ก่อนกันแล้วจะนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆแล้วกลับมารักกันอยากหยุดเวลาในอ้อมกอดจนกว่าลมจะหมดปล่อยตอนนั้นเธอพร้อมเราต้องห่างกันไกลความจริงความฝันมันคงไม่อาจทำอ้อมกอดของเธอที่มันดีต่อใจจะคิดถึงยังไงผมก็ไม่หลับจำถึงแก้วตาแต่จนมันเจ็บโซนในแต่จะคิดยังไงจะทราไม่เคยฟังท่องทูเดอร์มูนคำทั้งหมดที่เคยบอกมันไม่เคยจะจริงหรอกเพราะสุดท้ายที่แค่หลอกแค่หลักขาดแต่ก็ยังวนอยู่ในเขาวงกฏคำว่า move on ก็จางหายไปหมดแค่อยากได้ยินเธอบอกว่ารักถึงแม้ว่ามันจะไม่แค่คำโกหกความหลงความโมความเมาความเศร้าหรือความสุขความทุกข์ในใจปล่อยวางความรักครั้งนี้หมุนเวียนชาติพบแล้วค่อยมาคบกันใหม่ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงว้าว นี่คือกอดได้ไหมของ เป็นไงกัน จัง บ้างครับ และอลันนะครับ เริ่มจากใครดีครับ ผมก่อนก็ได้ครับ เชิญครับจัง ก็มันก็เป็นความรู้สึกที่มันเป็นการแรปเปอร์เทิลครั้งแรกของผมด้วยครับ แล้วก็ผมเองก็นับถือพี่อลันในทุกๆด้านคือผมรู้สึกว่าเขาเก่งมากแล้วผมก็แบบได้ทำงานร่วมกับเขาในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้มันเป็นโชว์ที่แบบสนุกมากๆแบบผมไม่เคยรู้สึกสนุกกับโชว์ขนาดแบบเมื่อกี้มาก่อนเลย แล้วก็ขอบคุณพี่อลันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกิดโชว์นี้ครับ ยอดเยี่ยมครับอลันว่าไงครับ ก็สำหรับผมแล้วจังก็เป็นแพรในการแบทเทิลที่สนุกมากๆเพราะว่าหนึ่งรามที่เขาเขียนออกมามันแบบเป็นสิ่งที่ทำให้ผมจะต้องกลับไปเขียนแรปของผมหลายรอบมากเพราะแบบ
สิ่งที่จังเขียนมามันแบบมันดีมากๆเลยซึ่งแบบนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบผมประทับใจแล้วก็นับถือจังมากเช่นกันรู้สึกแบบสนุกมากๆที่แบบได้มาแรปแบทเทิลกับจังวันนี้ก็ไม่เสียดายแล้วครับสนุกที่สุดเลยครับขอบคุณครับ ผมว่าทั้งสองคนมี energy ที่ดีนะรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วเฮ้ยต้องหันมาฟังอะไรเงี้ยดูมั่นใจแล้วก็ดูพูดได้ฉะฉานได้ชัดนะครับผมจริงๆทั้งคู่ก็จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างของจังเนี้ยอยากจะรู้สึกว่ามันสามารถทำไดนามิกการแรประหว่างเพลงมากขึ้นได้อีกการใส่ energy มากน้อยจัดวางมากขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยส่วนของอารันอาจจะเป็นเรื่องความคมของจังหวะที่มันจะลงบีทในแต่ละคำที่มันจะเน้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำได้ดีมั่นใจแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดที่พัฒนาได้อีกทั้งคู่ครับผม ขอบคุณครับ ทั้งคู่มี potential สูงมากๆสำหรับในเรื่อง rap เก่งมากๆครับผมส่วนของอารันก่อนนะผมว่าอารันเป็นคนที่ energy ดีมากแล้วก็ performing ดีมาก energy คือพุ่งเป็นกราฟพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆทำให้โชว์มันแบบเดือดขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ว่าในความ energy ดีนะมันทำให้บางครั้งหรือว่าบางทีที่เราแรปออกมามันมีความล้นไปหน่อยสำหรับผมนะครับผมมีหลุดบ้างเหลื่อมจังหวะอยู่บ่อยครั้งนะครับส่วนของจังผมว่าขึ้นมาได้ดีมากๆแบบว้าวเลยนะครับผมแล้วก็แรปชัดมากได้ยินทุกคำว่าต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรมีความแบบเก่ามีความแบบเรียลอยู่ข้างในผมนึกถึงซูก้า BTS มากๆเวลาใช่ยิ่งแบบแล้วก็มีโฟลว์ที่หลากหลายมากๆของจังสวยมากแล้วก็เจ๋งมากครับขอบคุณครับ ก็ทีละคนนะคะของพี่อลันนะคะรู้สึกว่าแรปที่อลันเขียนมาเนี่ยแอบบอกนิดนึงว่าอลันมีการปรับไปเรื่อยๆหลายครั้งมากเลยนะคะก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันดีกว่าอันแรกที่อลันร้องให้ฟังเยอะเลยแล้วก็การแรปของอลันที่มันชัดขึ้นวันนี้เรารู้สึกฟังสิ่งที่อลันเล่าออกมากขึ้นเยอะเลยนะคะตอนนี้แบบเก่งขึ้นมากๆเพอร์ฟอร์มรวมๆพี่รู้สึกว่ามันมีไดนามิกที่ดีแล้วก็มีความดูเท่ดูแบบดูเป็นแรปเปอร์ที่เท่ท่านหนึ่งนะคะแต่จะมีความผิดพลาดนิดหน่อยเนอะมันก็จะมีความเหลื่อมในจังหวะเหมือนกันก็ถ้าเกิดเป็นจากการจับจังหวะเลยเนี่ยก็อยากให้อลันฝึกเรื่องเนี้ยเพิ่มขึ้นนะคะเพราะมันจะทำให้การแรปของเราแข็งแรงขึ้นส่วนของจังนะคะก็วันนี้รู้สึกว่าจังก็ทำได้ดีแล้วก็อินเนอร์ที่ดูแบบดุดันเฮ้ยมันเฟี้ยวดูแบบมันเป็นแรปเปอร์จริงๆแล้วก็เนื้อหาที่พูดอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจง่ายแล้วมีอินเนอร์บางอย่างที่เรารู้สึกได้ว่าคนนี้เขาเป็นแรปเปอร์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สิ่งที่สำคัญที่เราชอบจริงๆคืออินเนอร์หลังฮุก3ที่อลันกับจังมาแบทเทิลแรปกันอะเรารู้สึกเริ่มเชื่อว่าอลันสามารถเป็นแรปเปอร์ได้จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆอลันสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของอย่าคิดว่าสิ่งที่ยากมันจะหมายถึงว่าเก่งบางทีสิ่งที่ง่ายก็สามารถทำให้มันดูเก่งขึ้นมาได้เหมือนกันเนาะดังนั้นจริงๆแต่ชอบ energy แล้วก็เป็นคนที่เปิดเพลงได้น่าสนใจมันดึงดูดเวที out stage อยู่มากเมื่อกี้อลันตอนเปิดหัวดีมากครับส่วนพี่จังชอบเนื้อพี่จังตั้งแต่ตอน director เช็คแล้วเนื้อเป็นเนื้อรามที่แบบกินใจมากมันเป็นภาษาเมตาฟอร์ที่มันแบบมันมีความแบบใช้ภาษาไทยวรรณคดีบางอย่างด้วยมีการใช้ยักษ์สีดามันมีการสลัดละมันภาษามันสวยงามมากเลยอ่ะมันเจ๋งมากพี่จังนะครับเป็นสิ่งที่ชอบสิ่งที่อยากจะฝากพี่จังจริงๆก็คือเรื่องไดนามิกพี่จังยังสู้พี่อลันไม่ได้พี่อลันเขามาแรงมากพี่จังเองกว่าจะไต่ระดับขึ้นมาได้แล้วมันเซ็ตมันต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับดังนั้นจะฝากพี่จังเรื่องของไดนามิกกับแรงในต่อไปในอนาคตละกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับคือการแรปบนเวทีสเตจแบบเนี้ยในบรรยากาศที่กดดันแบบเนี้ยมันยากมากแรปนี่มันถ้าเสียสมาธินิดเดียวมันไปเลยแต่ว่าที่ชื่นชมก็คือว่าพอพลาดแล้วอ่ะทั้งคู่ดึงกลับมาได้ปกติถ้าแรปพลาดบางคนหลุดไปเลยและต่อไม่ติดอีกเลยแต่น้องเอากลับมาได้เก่งขอบคุณครับต้องโชว์มาลันเรื่องสมาธิจริงๆเพราะว่าอย่างที่พี่อั้นบอกคือถ้าเป็นเราคงแบบเราคงหยุดแรปแล้วก็ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่อลันกลับมาหมัดที่2อ่ะตอนแรปที่2อ่ะดีมากแล้วก็จังหวะตรงนั้นคมแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะด้วยคือเหมือน
เป็นแรปเปอร์ที่ร้องดีอ่ะชอบของจังเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบ question กับ flow ของจังแล้วก็รามของจังคือมัน perfect สำหรับเราแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนบิลกินเหมือนกันคือไดนามิกของจังอ่ะแต่แรกอ่ะมันดุเดือดครับแต่ว่าตอนหลังอ่ะมันกลายเป็นว่าแอบโดนอลันดุใส่นิดนึงมันเหมือนพอเราแบทเทิลกันแล้วมันมีความแบบมันต้องข่มกันอาจจะอลันข่มแอบไม่รู้นะแอบรู้สึกโดนข่มได้นิดหน่อยก็ฝากทั้งคู่ประมาณนี้ครับอลันคือขึ้นมาร้องเพลงตอนแรกรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าเสียงเพราะแล้วก็ทำให้อยากฟังต่อในตอนร้องและจุดเด่นของอลันอีกอันนึงนี่คือเรื่อง performance ที่เมื่ออยู่บนสเตจและไม่ใช่ซีนเขาก็ทำได้ดีแล้วก็ยังอยู่ในเพลงและอยู่ในเรื่องราวแล้วก็ส่งให้กับอีกคนนึงอะค่ะอีกฝั่งหนึ่งตลอดอลันสามารถอยู่ในเพลงที่ตัวเองไม่ได้ซีนตัวเองแล้วก็ยังดูน่ามองอันนั้นคือสิ่งที่รู้สึกว่ามันควรจะมีในศิลปินพ็อปที่อยู่ในพาร์ทแรปนะคะจังสิ่งที่แบบประทับใจมากเลยก็คือเสียงที่มีเอกลักษณ์มากๆในการแรปแล้วพอเห็นการแรปที่เป็นเนื้อที่เลือกใช้อะค่ะมันเป็นคำที่แบบเพื่อนพี่ในยุคก่อนใช้อะอย่างโจอีบอยคือโจใช้คือแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กสมัยนี้มันเอาคำแบบนี้มาใช้มันเท่มากเลยอะไรเงี้ยเพราะนั้นทั้งสองคนมีข้อดีที่แตกต่างกันค่ะขอบคุณครับ เอาละครับพี่ๆทุกคนนะฮะตอนนี้ถึงเวลาต้องโหวตแล้วครับเชิญครับและผู้ชนะในแบทเทิลนี้คือจังครับแต่มี1คนนะครับที่ให้คะแนนอลันคุณจะได้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยถึงอลันได้ไหมครับก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าเรารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ในเพลงพ็อปเราต้องแรปด้วยอะค่ะเรารู้สึกว่าเขามีครบแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออลันมี energy ที่ดีที่ส่งให้ตลอดรวมถึงการร้องแรปที่ชัดในเรื่องของคำภาษาไทยเรารู้สึกว่าพอมันเป็นในพาร์ทของแรปจริงแต่มันอยู่ในเพลงที่เป็นพ็อปด้วยเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีแล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจค่ะขอบคุณคุณเจด้าอีกครั้งครับมาถึงอลันนะครับไม่เป็นไรทำดีที่สุดแล้วเชิญรอในเรดโซนก่อนโอเคเชิญครับก็เสียใจแต่ว่าไม่เสียดายที่เพอร์ฟอร์มไปเมื่อกี้เลยเพราะว่าแบบผมมีความสุขมากผมแฮปปี้มากที่พี่ๆดีเรคเตอร์ได้พูดว่าเขาเห็นผมเป็นแรปเปอร์แล้วสู้ๆนะจะเข้าไปนั่งใจให้สู้ๆนะสู้พี่เป้มานั่งรถน้ำมาก่อนเดี๋ยวไปจริงๆก็คือถ้าผมไม่ได้แข่งกับพี่อลันผมก็คงไม่ได้แบบพัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้จริงๆแบบจริงๆเลยครับอยากให้เขาเซฟพี่อลันครับเพราะว่าพี่อลันเป็นคนเก่งและพี่อลันสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นครับความทรงจำดีที่ผ่านมาใน 789 Home มันมีค่ากับเรามากมันเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้และเป็นสิ่งที่จะมีแค่พวกเรา24คนบนโลกนี้แหละที่จะได้ experience มันเป็นความทรงจำดีๆตลอดไปแกมันเป็นแรปเปอร์ตัวพ่อจริงคู่แบทเทิลที่เฟรมจะต้องเจอครับได้แก่ออโต้ครับเหมือนเป็น
เพื่อนรักมาเต้นด้วยกันมากกว่ามาเพื่อแบทเทิล และในคู่ต่อไปเป็นการแบทเทิลกันระหว่างออโต้พบกับเฟรมครับและน้องๆทั้งสองคนนะครับจะมาแบทเทิลกันในเพลง Red Eye จาก Justin Bieber และคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบแดนซ์ถ้าพร้อมแล้ว Battle Start คิดว่าน่าจะจับกับใครเฟรมยินเลยครับ คนที่คิดว่ามีสิทธิ์นะครับก็จะมีพี่ออโต้คนแรกแล้วก็พี่เจแล้วก็พี่มินแล้วก็พี่โบแล้วก็พี่ฮาร์ด ก็เยอะอยู่นะ ผมไม่รู้อะแต่มันมีสิทธิ์ได้หมดเลย อ่ะแล้วใครในที่นี้ไม่อยากเจอที่สุด ไม่อยากเจอพี่ออโต้ครับ ทำไมอ่ะ ผมกับพี่โต้ก็สนิทกันมากๆแล้วก็เราเคยเจอกันแล้วตอนที่โชว์เคสก่อนเข้านะครับก็แบทเทิลกัน But she threw it. Oh, you hella saucy. Did you stew it? Wonder what it cost me. I threw some shoes in. Ice be on my body. I'm never bruising. Hey. แล้วอยากเจอใคร ก็จริงๆก็ถ้าอยากเจอพี่เจเฟรมอยากจะแข่งกับพี่เจเพราะว่าพี่เจเป็นคนที่แบบเฟรมนับถือมากๆทั้งเรื่องการเต้นแล้วก็การร้องผมชอบคิดท่าเต้นเวลาเต้นอะไรก็จะชวนพี่เจจะถ่ายอะไรก็จะชวนพี่เจตลอดตอนมิชชั่น1เราได้เป็นเมนแดนด้วยกันผมก็เป็นเมนแดน1แล้วก็พี่เจก็เป็นเมนแดน2อยากพิสูจให้ทุกคนเห็นว่าผมกับพี่เจใครจะเป็นแบบเมนแดนซ์มากกว่ากันฉันก็แค่แดนซ์แต่เรารักกันดีนะเรารักกันดีมาก โอเคครับเฟรมคู่แบทเทิลที่เฟรมจะต้องเจอครับได้แก่ออโต้ครับเหมือนคาดไปแล้วเลยว่าจะได้พี่ออโต้จริงๆตอนแรกก็แบบพยายามคิดในใจว่าต้องไม่ใช่พี่ออโต้แน่ๆแต่แบบหันไปกี่ทีก็คิดว่าเป็นพี่ออโต้อยู่แล้วอะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เฮ้ยเฟรมไม่เอาอ่ะใช่ลองแล้วคือผมไม่อยากแบทเทิลกับเฟรมเลยครับเพราะว่าแบบก็เคยแบทเทิลกันมาก่อนแล้วไม่เคยชนะเฟรมผลมาครับโอเคพี่เฟรมได้ไป 78% พี่ออโต้ได้ไป 22% ครับโอเคพี่เฟรมพี่โต้เป็นไงบ้างที่รู้ว่าได้แบทเทิลด้วยกันเยี่ยมครับ ไม่เบื่อหน้ากันใช่ไหมไม่ แล้วก็เจอกันบ่อยทั้งโชว์เคสก็มีทั้งแบบทำด้วยกันแล้วก็มีทั้งแข่งกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเกือบตลอดก็เบื่ออยู่ก็ไม่เบื่อนะเพราะว่าไม่เบื่อเพราะว่าแบบที่ผ่านมาตอนเข้ารายการก็ยังไม่ได้ทำงานด้วยกันใช่ครับมิชชั่น1มิชชั่น2มิชชั่น3ไม่มีมิชชั่นไหนที่ผมต้องทำงานกับเฟรมเลยเท่าที่ทำงานมาก็คือแค่ทำงานตอนอยู่กอริลลาทั้งคู่จะแบทเทิลแดนกันแดนอย่างเดียวไม่มีรองครับคิดว่าเบื่อก็เบื่อเหมือนกันนะ จริงๆเคยเอาโต้ไปแมทคนอื่นเคยเอาเฟรมไปแมทกับพี่คนอื่นแต่สุดท้ายแล้วพอถามเรื่องสกิลจริงๆอะเฟรมกับโต้จะเป็นคนที่เต้นกระแข็งแรงที่สุดล็อกท่าไดนามิกเวลาเต้นแล้วรู้สึกว่าแบบเป็น2คนที่เด้งออกมาทันทีแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรที่มันเดือดมันต้องเป็น2คนเนี้ยพอพี่เชื่อว่าทั้ง2คนเวลาใส่เต็มอะใส่จนตายอะทั้งคู่เข้าใจปะคือมันไม่มีใครยอมใครออโต้ไม่เคยยอมใครอยู่แล้วเฟรมก็เหมือนกันถูกต้องไหมผมก็อยากให้การจับคู่กับเฟรมครั้งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมพัฒนาการเต้นมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมก็พัฒนาทีละนิดแบบเห็นตัวเองว่าพัฒนาขึ้นแต่ว่ามันทีละนิดทีละหน่อยจนไปไม่ทันเฟรมจริงๆพี่ออโต้ก็เก่งเรื่องเต้นเหมือนกันซึ่งเฟรมว่าพี่ออโต้กับเฟรมก็สูสีกันมากเรื่องเต้นแต่ผมก็แบบแอบคุยกับพี่ออโต้แล้วว่าเราจะไม่คิดว่าเราแข่งกันคิดว่าแบบเราจะทำโชว์ด้วยกันให้มันสนุกแล้วก็ให้เขาเลือกเอาเองถ้าเราทำได้ดีทั้ง2คนไม่ว่าใครแพ้หรือชนะคนที่แพ้ก็อาจจะมีสิทธิ์เข้ารอบต่อไปได้ครับไม่อยากให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นถึงมันจะทำออกมาได้ดีทั้งคู่แต่ยังไงมันก็ต้องมีคนตกรอบไปคนหนึ่งอยู่ดีทีนี้เดี๋ยวเราต้องมานั่งทำกันบ้านกับโชว์กันหน่อยว่าทำยังไงให้คนได้เห็นเฟรมในการเต้นใหม่ๆทำยังไงให้คนได้เห็นโต้ในมุมการเต้นหรือการมูฟใหม่ๆอันนี้ต้องเป็นสิ่งที่เฟรมกับโต้ต้องอินพุตมาให้ได้สิ่งที่สำคัญของการโคโรกราฟพี่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีคิลลิ่งพาร์ทเพื่อให้ไดนามิกของกราฟโชว์มันขึ้นไปเรื่อยๆมันต้องคิวออนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนั้นจะทำให้โชว์มันสนุกขึ้นผมก็เลยกลับไปนึกถึงตอนที่โชว์เคสแต่ก่อนที่ผมเคยตีลังกาผมก็อยากลองกลับมาตีลังกาดูครับว่าแบบ
ผมจะยังทำได้อยู่ไหมแล้วมันจะยังดีอยู่ไหม เฟรมคิดว่าคนดูอาจจะเห็นกายกรรม กายกรรมของเฟรมและพี่ออโต้ครับ ดังนั้นเพลงที่จะให้ในคราวนี้เป็นเพลงที่คุณจะได้เลือกเองพร้อมไหม พร้อมครับ ดังนั้นเพลงโจทย์ของเฟรมกับออเตอร์ได้แก่ ออโต้ ออเตอร์ ตอนนั้นผมช็อกเลยอะมันเป็นเพลงที่เป็นสไตล์ที่ผมไม่เคยลองมาก่อนแล้วแบบมันมีบีทอะไรเต็มหัวไปหมดก็ไม่รู้อะบีทแวกแหวกแววบีทแบบตึ้ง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 ผมแบบฟังแล้วผมนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะต้องเก็บยังไงอะ ตอนแรกงงครับว่าเพลงอะไร Red Eye จริงๆเคยฟังเพลงนี้มาก่อนแล้ว ผมอาจจะไม่เคยรู้ชื่อเพลงนี้ แต่แบบในใจแอบรู้สึกว่ามันยากมากมันเป็นบีทออกแนวโรบอทอะครับแบบแตวแตวแตวตะดึดซึ่งแบบมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับสไตล์การเต้นของเฟรมสไตล์การเต้นของเฟรมอะเฟรมเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ล็อกท่าเก่งมากแต่เฟรมเป็นคนที่ชอบใช้พื้นที่ในการเต้นชอบใช้ร่างกายแบบใหญ่ๆแล้วก็ชอบเต้นฮิปฮอปก็เลยรู้สึกว่าท้าทายดี รู้สึกว่าฟังไปผมคิดภาพโชว์อะไรไม่ออกเลยคือตอนนั้นไม่มีใครคิดอะไรออกเลยปรึกษากับเฟรมว่าแบบทำไงดีอะเฟรมก็ไม่รู้เหมือนกันเฟรมไปเร็วขอเต้นรอบเดียวขอเต้นรอบเดียว ได้รอบเดียวนะ รอบเดียวเท่านั้น ได้ครับงั้นอัดคลิปได้ไหมก่อนเข้า ได้เช็ค ได้ครับ โอเคท่อน6แล้วกันยังจำไม่ค่อยได้ 1 2 3 B O I DOI V O I แอนกายก็จะ ตาดาตาดาดุ้งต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 าดาตาตุ้งตาดา อุ้ยก็โอเคนะ ก็คือว่าได้แล้วนะ โอเคไปเร็ว คอนเซ็ปต์ก็คือแบบว่าเราเป็นแบบคู่หูฝาแฝดครับเหมือนเรากำลังปิดตาตัวเองอยู่มองไม่เห็นตัวเองแต่ว่าเราเห็นกันและกันครับ เราจะหันหลังชนกันแต่เราจะทำท่าเหมือนกันแบบเหมือนเราคือคนเดียวกัน อันนี้คือแบบแค่พาร์ทแรก คิดไว้แค่พาร์ทแรกครับผมคอนเซ็ปต์ ออโต้เฟรมพี่ตอนนี้ที่พี่ดูแล้วพี่อยากให้เติมคือสิ่งที่มันดูแล้วคนดูต้องว้าวอ่ะนั่นเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งคือจุดเชื่อมของเราสองคนน่ะคือตอนนี้มันเป็นแค่การเต้นพร้อมกัน แต่อยากให้มันมีการรับส่งกันหรืออะไรเงี้ยอยากให้มันเพิ่มตรงนั้นอย่างที่เราบอกว่ามันจะเป็นเหมือนฟีลลิ่งที่เป็นคนเราเป็นคนเดียวกันใช่ไหมอาจจะยังทำมาไม่ครบด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้ที่โชว์เมื่อกี้มันยังไม่เห็นมีนิ่งตรงนั้นแต่สิ่งสำคัญคือ2 นาทีครึ่งอ่ะความยากของการที่มันไม่มีร้องเลยอ่ะคือเต้นยังไงให้มันตลอดเวลาแล้วเอาอยู่ดังนั้นจริงพี่ว่ามันน่าจะต้องไปใส่ไดนามิกเพิ่มแล้วก็ใส่สไตล์ความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะอ่ะพี่ว่าเมื่อกี้พี่ชอบตรงที่ว่ามันมีรายละเอียดลูกเล่นตั้งแต่แบบ high mid low ground floor อย่างเงี้ยพี่ว่า floor work อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามาก็ดีแต่ประมาณมูดเมื่อกี้อ่านว่าโอเคผมว่าโอเคมูดเมื่อกี้ก็ดูเก๋ดีเป็นลิริคอลหน่อยผมได้มีการเพิ่มตีลังกาที่แบบเฟรมไม่ได้ทำก็รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจที่แบบกลับมาทำมันได้ ตอนนี้ผมก็มั่นใจแล้วว่าฟอนต์วอล์กของผมมันเป็นคิลลิ่งพาร์ทของผมครับตอนแรกก่อนที่จะได้ซ้อมกับเฟรมวันนี้ครับผมแบบไม่กลัวการแข่งกับเฟรมแล้วเพราะเหมือนได้ลองทำงานในพาร์ทของตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีแต่พอมาเจอเฟรมในวันนี้แล้วเฟรมเต้นดีมากๆเฟรมได้คิดท่อนของตัวเองภายในเวลาแบบ5 นาทีผมรู้สึกว่าดีกว่าของผมอ่ะก็เลยกลับไปรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจในการแบทเทิลกับเฟรมแล้วรู้สึกว่าช่วงหัวมันดูเต้นด้วยกันเยอะมากเลยมันเลยไม่รู้สึกถึงแบทเทิลพี่ว่าจะต้องปรับเพราะว่ามันดูเหมือนเป็นเพื่อนรักมาเต้นด้วยกันมากกว่ามันเลยเห็นภาพไม่ชัดว่ามาเพื่อแบทเทิลหรือมาเพื่อแย่งอะไรอย่างเงี้ยอันที่แสดงถึงตัวตนหรือคาแรคเตอร์ของเราได้ชัดเจนอ่ะอันนั้นอ่ะพี่ว่าดีน่าสนใจและน่าเก็บไว้อยู่
อาจจะต้องไปถอดบางอย่างออก แล้วก็ปรับให้ดูเป็นแบทเทิลกว่านี้นิดนึงกราฟมันไม่ค่อยมีพลิกเท่าไหร่ลูกว้าวไม่ค่อยมีว้าวที่มันเห็นว่าฉันเก่งนะฉันก็ไม่ยอมหรอกมันยังแบทเทิลไม่มากพอเพราะว่าผมยังเต้นเล่นๆเหมือนตอนที่อยู่กอริลลาที่เต้นด้วยกันบ่อยๆไม่ได้อยากจะขู่กันหรือไม่ได้อยากจะทำอะไรกันก็เลยคิดว่าแบบมันน่าจะยังไม่เป็นแบทเทิลเพราะว่าผมยังไม่อยากคิดว่าตัวเองจะต้องแบทเทิลกับเฟรมพี่ออโต้เป็นคนที่แขนขายาวตัวสูงแล้วก็เวลาเขาเต้นก็น่าดูแบบแล้วเฟรมก็เป็นคนตัวเล็กแล้วก็แบบเฟรมต้องพยายามเต้นให้มันใหญ่กว่าคนอื่นเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเห็นเราการควบคุมร่างกายการล็อกท่าการหยุดการฟาสโลมันจะทำให้มันยากขึ้นก็เลยแอบกังวลตรงนั้นนิดนึงครับเฟรมก็รู้สึกว่าอาจจะต้องเพิ่มท่อนของตัวเองไหมหรือไม่ก็ต้องตัดทอนบางท่าแล้วก็เน้นว่าท่อนนี้พี่ออโต้เด่นท่อนนี้เฟรมเด่นจะได้เห็นว่ามันเป็นการแบทเทิลมากขึ้นครับพี่ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบทเทิลที่เดือดพอสมควรช่วงต้นอาจจะเต้นด้วยกันแต่ว่าพอที่เฟรมขึ้นมาพี่โฟว้าวเลยอะแล้วก็มันก็จะมีท่อนที่ออโต้ตีลังกาก็ว้าวอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันสิ่งที่ทำตรงนี้มันต้องใส่ attitude ว่าเรามาแบทเทิลเข้าไปแค่นั้นเองเสริมนิดนึงเฟรมจะมีบุคลิกกับเสน่ห์ในการเต้นที่เรียกว่าแขวของตัวเองอ่ะมันอยู่ไรเสมอซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่พี่แค่รู้สึกว่าหาสีใหม่ให้ได้ละมันจะซ้ำเดิมไปหมดเฟรมก็แอบกังวลว่าตัวเองอ่ะจะแบบหาอะไรใหม่ๆให้ทั้งคนดูแล้วก็พี่ๆดีเรคเตอร์เห็นได้หรือเปล่าเพราะว่าเฟรมก็เป็นตัวเองก็รู้สึกสนุกดีตอนนี้ก็พยายามหาattitude ใหม่ๆอยู่ครับเฟรมก็พยายามโตขึ้นแล้วก็แบบพยายามทำอินเนอร์แบบลองฝึกทำหน้าเซ็กซี่ลองฝึกทำหน้าแบบดุดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังแบบมีความเป็นเฟรมอยู่ก็คือแขวแล้วก็ยิ้มแย้มตลกครับออโต้อะเริ่มมาแล้วนะหมายถึงว่าเขาเริ่มมีสีสันใหม่มาให้เห็นบ้างแล้วแต่แค่ยังไม่ชัดพี่ไม่รู้ว่าพี่คิดถูกหรือเปล่าแต่พี่แค่รู้สึกออโต้ยังออมแรงให้เฟรมอยู่อะแล้วจริงๆพอเวลาอยู่บนสเตจออโต้ไม่เคยออมแรงให้ใครผมคิดว่าสีใหม่ที่พี่ปรุงพูดถึงครับมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าผมได้ไปเห็นมิชชั่นก่อนหน้านี้ที่ผมเพอร์ฟอร์มออกมาครับแล้วแบบผมเป็นคนเต้นดุดันเซ็กซี่แล้วลูกตามันแข็งผมก็ได้ไปเวิร์กกับมันมาบ้างแล้วเริ่มจากการที่แบบส่องกระจกตัวเองแล้วหาจนกว่าที่ตัวเองชอบครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ facial expression ของผมรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจกับการออกสีหน้าในครั้งนี้มากขึ้นถึงมันจะยังไม่ดีมากแต่ว่าผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับเพลงนี้ครับในมิชชั่นนี้ผมคิดว่าผมจะได้แสดงอะไรหลายๆอย่างที่หลายคนยังไม่ได้เห็นผมทำผมคิดว่ามันสามารถทำให้เลคเตอร์ว้าวกับสิ่งที่ผมยังไม่เคยทำมาก่อนต้องชนะเฟรมให้ได้ครับมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องแบทเทิลเราจะไม่โกรธกันเราไม่มีอะไรต้องโกรธกันไม่มีอะไรต้องโกรธกันอยู่แล้วแล้วเราเสียใจได้เราเป็นมนุษย์ใช่อยากบอกเฟรมว่ารักเฟรมมากๆแล้วก็สู้ๆกับมิชชั่นนี้นะเพราะว่ามิชชั่นนี้เป็นมิชชั่นที่ยากสำหรับเราทั้งคู่เลยที่ทำให้การเป็นแบทเทิลเป็นแบทเทิลจริงๆไม่ต้องคิดว่าโต้เป็นพี่เฟรมเลยแบบออมมือให้อยากให้ทำออกมาเต็มที่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็อยากให้มันจบได้ดีครับอยากจะฝากบอกถึงพี่ออโต้นะครับว่าไม่ต้องออมแรงอยากให้แบบเห็นว่าทำเต็มที่กันจะได้เป็นการให้เกียรติกันด้วยแล้วก็เฟรมจะทำเต็มที่เหมือนกันแล้วก็สนุกกับการทำโชว์นะครับก็คิดว่าจะเอาชนะพี่ออโต้ให้ได้ครับสู้ๆกอดกันแน่หรือไม่ถ้าพร้อมแล้ว Battle Start Hopping on a red eye. Hopping on a red eye.
decent and you're out. See you when I touch down. You're my champagne, you make me pop off everywhere like confetti. Yeah, I know it seems strange, just seen you last night and I miss you already. Yeah, my bed is depressed, my pillow's a victim. Got me in chills, but my hands are sweaty. And I had to fly out, but you got me strung out. And I had to fly out, but you got me strung out. Oh, only been 10 hours, but my sanity is gone. Hopping on a red eye. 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 Right now. Hopping on a red eye. Right away. I can pass the shore, no way you're on the other end of it. Looking forward to the deep sand and you're out. I see you when I touch down. See you when I touch down.และนี่คือ Red Eye จากออโต้และเฟรมคิดว่าน้องๆทั้งสองน่าจะมีความรู้สึกที่อยากจะพูดเนาะ ครับก็จริงๆสำหรับโชว์นี้นะครับก็เรียกว่าท้าทายมากๆพี่ออโต้แบบเป็นพี่ที่เฟรมสนิทมากๆเลยแล้วก็เราเต้นด้วยกันมานานตั้งแต่อยู่กอริลล่าเลยเข้ามาปุ๊บก็สนิทกันเลยแล้วก็ซ้อมเต้นด้วยกันทุกวันแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับแล้วก็การที่ได้มาแข่งกับพี่โต้อะพี่ออโต้ รู้สึกว่ามันยากแล้วก็กดดันมากๆเลยครับแล้วก็ผมว่าผมกับพี่โต้น่าจะคิดเหมือนกันว่าเราไม่อยากแข่งกันเลย ครับผมขอบคุณครับ จริงๆผมก็คิดเหมือนที่เฟรมบอกเมื่อกี้แหละครับแล้วก็ผมแค่มีอะไรอยากจะบอกเฟรมสั้นๆนิดเดียวนะครับก็อยากให้สัญญากันได้ไหมว่าถ้าใครผ่านเข้ารอบไม่ว่าเฟรมหรือเป็นโต้อยากให้พยายามมากที่สุดในการเดบิวต์ได้ไหมได้ครับสัญญานะ พี่ด้วยนะ ได้ เอาละครับมาถึงทีมเกสคงเปิดด้วยใครไม่ได้ไนซ์ครับ ทั้งคู่มีเบสิกการเต้นที่ชูออกมาแล้วมองเห็นได้แต่ในเรื่องของเบสิกเฟรมจะทำได้ดีกว่าอาจจะเป็นที่กล้ามเนื้อที่มันสามารถใช้กล้ามเนื้อหรือว่าบอดี้ได้มากกว่าทำให้มันชูการใช้เบสิกผ่านทางท่าเต้นได้มากกว่าและมองเห็นได้ดีกว่าเนาะแล้วก็มันจะพ่วงไปในเรื่องของ isolation ซึ่งเฟรมจะทำได้ชัดกว่าส่วนในเรื่องของเทคนิคที่มีในโชว์นี้เยอะมากทั้งกระโดดฟลิปดอลฟินหรือว่าอย่างที่ออโต้ฟอนวอล์กเอาลงไปนั่งเนาะสำหรับผมนะเฟรมทำได้ดีกว่าในทุกๆด้านในเรื่องการเต้นรวมถึงในเรื่อง core body ในการคอนโทรลกล้ามเนื้อคอนโทรลท่าเต้นทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องของถ้ามองว่าอยู่จะก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินพี่ว่าออโต้น่าดูมากกว่าสำหรับพี่คือตอนนี้เฟรมผ่านประกวดแข่งเต้นอะไรมาเนาะพี่เข้าใจ เพราะว่าเป็นเหมือนกันช่วงแรกๆมันเป็นการเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่ชูด้านเต้น
แต่ไม่ได้ชูตัวตนเราเท่าไหร่ ในเรื่องนี้ออโต้ทำได้ดีกว่า ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการเป็นศิลปินครับ ก็เลือกยากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่ดูแล้วน่ารักมากครับหมายถึงว่าทั้งสองคนก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็น่ารักอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นรสชาติที่แตกต่างกันแล้วกันทั้งคู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเวลาพี่ดูเฟรมพี่ก็จะเห็นถึงความเท่เห็นถึงความคมหรือ attitude อะไรต่างๆนะแต่ว่าเวลาดูออโต้อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าออโต้แบบน่ารักดูแล้วแบบอยากไปแบบอย่างเงี้ยแต่ก็ดีทั้งคู่นะผมว่ามันแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็แต่ว่าทั้งสองคนพอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็เต้นไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่ารักขึ้นไปอีกเหมือนส่งเสริมกันทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ ขอบคุณทีมเกสทั้งสองคนมากเลยนะครับต่อไปเป็นทีมดีเรคเตอร์นะครับเริ่มจากพี่อัญเชิญครับเป็นโชว์ที่ดูแล้วแบบมีความสุขมากน้องทั้งสองคนน่ะถ่ายทอดความสุขออกมาให้พวกพี่รู้สึกมีความสุขตามไปด้วยอ่ะซึ่งพี่นับถือน้องทั้งสองคนมากเก่งมากครับทั้งคู่ครับขอบคุณครับสำหรับทั้งสองคนนะคะ ก็ตัดสินยากนิดนึงค่ะออโต้เป็นคนที่มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่ดีแล้วน่าสนใจดึงดูดสายตาคนในทุกๆครั้งที่เต้นในทุกๆเพลงที่เคยเห็นคือรู้สึกตลอดว่าคนนี้เป็นคนที่ดีเทลเก็บรายละเอียดเทคนิคเป๊ะมากคือรู้เลยว่าซ้อมแล้วทำกันบ้านโคตรหนักในขณะที่เขาต้องพรีเซนต์หน้าแบบยิ้มแล้วทำให้คนมีความสุขแล้วดึงดูดคนที่คนจะเห็นว่าเขาน่ารักจริงๆมันมาซึ่งแบบฮาร์ดเวิร์กมากๆแล้วออโต้ก็ยังเป็นคนนั้นอยู่ที่มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่น่าสนใจสิ่งที่พี่รู้สึกว่าโต้ขาดแล้วควรจะพัฒนาต่อก็คือในเรื่องของไดนามิกในที่นี้หมายถึงโต้จะมีลักษณะการเต้นที่เป็นเหลี่ยมเป๊ะ1 2 3 4แต่ว่าไม่มีไดนามิกในลูกเชื่อมมันก็เลยทำให้โต้มีเวเดียวในการเต้นถ้าโคโรกราฟนั้นถูกดีไซน์จังหวะเป็น1 2 3 4 5 6อันนี้คือสิ่งที่ถ้าโต้ปรับได้โต้จะเป็นคนที่มีไดนามิกและมีความน่าสนใจมากกว่าแค่ expression ที่หน้านะคะเพราะว่าโต้มีความโดดเด่นเรื่องสีหน้าเรื่องอินเนอร์ที่ส่งออกมาในขณะการเต้นอยู่แล้วถ้าเรื่องนี้เพิ่มจะดีมากๆสำหรับโต้ข้ามไปที่เฟรมพี่รู้มาตลอดว่าเฟรมเป็นคนที่มีสกิลการเต้นที่ดีมากตั้งแต่วันแรกพี่ก็จะพูดถึงแต่พี่ไม่เคยเห็นเฟรมว่าแบบมันเจ๋งขนาดนั้นเพราะว่าในวันนั้นพี่รู้สึกว่าเฟรมขาดในเรื่องของเพอร์ฟอร์แมนซ์ของอาร์ติสต์แต่วันนี้สิ่งที่พี่เห็นน่ะคือเฟรมมีสิ่งนั้นเป็นครั้งแรกที่พี่เห็นว่าเฟรมไม่หายไปและเฟรมเป็นคนที่ทุกลูกของเทคนิคไม่พลาดข้อที่2ในไดนามิกของการเต้นใน1จังหวะไป2จังหวะเฟรมมี1แอน2หรือ1แอน2ต่อให้ท่านั้นจะเป็นท่าที่ลายชัดแต่เฟรมจะมีท่าที่ยืดบางอย่างก่อนไปท่านั้นและฟังเพลงดีมากในการใช้ร่างกายและเก็บรายละเอียดทุกดีเทลคนที่ตัวเล็กบางคนจะบอกว่าจะเป็นคนที่เต้นดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าคุมร่างกายได้ดีกว่าแต่สำหรับไซส์เฟรมไม่ใช่ค่ะเพราะเฟรมตัวเล็กมากกว่าคนที่ฝั่งตรงข้ามเขาต้องใช้ทุกอย่างทั้ง whole body inner express ที่ออกมาทำยังไงให้คนมองเขาคนตัวเล็กไม่ได้เต้นง่ายเหมือนที่ทุกคนคิดเรียกว่าเฟรมจุดที่ทำให้คนไม่มองเขาคือความตัวเล็กเหมือนกันค่ะเราก็รู้สึกว่าวันนี้เฟรมอะทำให้พี่เห็นเฟรมในมุมที่สามารถพัฒนาเป็นอาร์ติสต์ได้เพราะเฟรมมีเลเวลอัพในความเข้าใจในการพรีเซนต์ที่มากกว่า EP แรกวันนี้พี่ประทับใจในเฟรมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทั้ง7คนทุกคนมากนะครับเชิญพี่ๆทั้ง7คนโหวตครับและผู้ชนะคือเฟรมครับ
น้องยังเป็นคนที่น่ามองเสมอนะครับออโต้แต่น้องต้องไปรอในเรดโซนก่อนครับเชิญครับ โต้ครับโต้พี่อยากจะบอกโต้อย่างหนึ่งณวันนี้ณการแข่งขันแค่โชว์เนี้ยโต้ไม่ได้มีอะไรแพ้เฟรมเลยโต้มีในสิ่งที่พี่เองก็ไม่มีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่วันนี้โต้มีแล้วซึ่งการที่โต้จะไปถึงตรงนั้นได้ไม่ใช่เรื่องยากอยู่ที่ว่าโต้แค่อย่าหยุดทำมันแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับสู้ๆ ขอบคุณครับ เอาละครับมาถึงวินเนอร์ของแบทเทิลคู่นี้นะครับเฟรมเชื่อว่าน่าจะอยากมีความรู้สึกพูดสักหน่อยไหมครับ ได้ครับก็เฟรมขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์แล้วก็ขอบคุณพี่ออโต้มากๆเลยนะครับแล้วก็เฟรมรู้สึกดีใจมากๆที่เฟรมได้ชนะในมิชชั่นนี้แล้วก็เฟรมรู้สึกดีที่มีคนเห็นว่าถึงเฟรมจะตัวเล็กแล้วเฟรมอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเฟรมพยายามมากให้ทุกคนได้เห็นว่าเฟรมก็แบบถึงเฟรมจะตัวเล็กแต่อยากให้แบบเฟรมพยายามทำให้แบบหลายๆคนมองเห็นเฟรมได้ซึ่งวันนี้ก็มีคนที่คอมเมนต์อย่างนั้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ออโต้จริงๆที่ช่วยผลักดันเฟรมถ้าพี่ออโต้ไม่ใช่คนที่เก่งผมก็คงไม่ผลักดันตัวเองถึงขนาดนี้ครับขอบคุณครับและยินดีด้วยกับเฟรมอีกครั้งนะครับเชิญครับเฟรมภูมิใจมากๆรู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆครับแต่ก็รู้สึกเสียใจกับพี่โต้แต่เฟรมคิดว่าพี่โต้อะต้องพัฒนาตัวเองได้แน่ๆยังไงเฟรมก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเหมือนกันครับจะเก่งไปพร้อมๆกับพี่โต้นะครับถ้าพี่โต้สามารถกลับมาจากเรดโซนได้ก็อยากให้พี่โต้กลับมาครับสัญญาว่าผ่านมิชชั่นนี้ไปถ้าได้เดบิวต์จะเป็นศิลปินที่ดีครับแล้วก็จะพยายามเดบิวต์ให้ได้เพื่ออยากเดบิวต์ไปกับพี่โต้ครับวันนี้ค่อยเท่ากันได้แบบป้าใช่ป้าตอนนี้เทรนนีที่ชนะแบทเทิลไปแล้วได้แก่ Next ภูทัชชัยอโปชีสจินวุกมาร์คอเล็กซ์จังและเฟรมครับเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของมิชชั่นที่ 4ต้องชนะให้ได้บอกเลยว่าแบทเทิลนี้จะโคตรโหดแล้วแบบโคตรเดือด Battle Start Break the limit down. 1, 2